นุนโดยแอปวันดีคอนเทนต์จริตไทยเพื่อคนไทยดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้เมื่อมีอาการไอมีเสมหะบรรเทาด้วยยาน้ำแก้ไอเด็กตรามิสเตอร์เฮิร์บสวัสดีครับตอนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงครับประเด็นที่ผมจะถกวันนี้คุณผู้ชมครับก็เป็นคดีสะเทือนขวัญที่เขย่าขวัญคนไทยทั้งประเทศนะครับแล้วแน่นอนชาวต่างชาติก็มีรายงานข่าวนี้ด้วยนะฮะเป็นคดีที่พี่น้องชาวรัสเซียนะครับถูกฆาตกรรมอย่างโหดเหี้ยมเพื่อหวังชิงรถจักรยานยนต์นะครับโดยนายป๋องกับนายธงนี่แหละครับคุณผู้ชมเรื่องนี้นะครับมันกลายเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้มีการพลิกในคดีของพ่อแม่ลูกชาวไทยซึ่งหายตัวไปก่อนหน้านี้เป็นเดือนคุณผู้ชมครับไปเชื่อมโยงกันนะฮะเนื่องจากว่าผู้ก่อเหตุนะฮะก็ได้มีการพูดคุยยอมรับว่าก่อนหน้าที่จะลงมือสังหารสองพี่น้องชาวรัสเซียก็มีการฆาตกรรมยกครัว3พ่อแม่ลูกชาวไทยที่หายตัวไปอย่างปริศนาคดีนี้เกิดขึ้นก่อนหน้าคดีชาวรัสเซียประมาณ1 เดือนคุณผู้ชมครับนายป๋องนายธงพร้อมด้วยพรรคพวกอีก2 คนคือนายบอลกับนายฟลุกได้ใช้แผนเดิมก็คือปลอมตัวเป็นตำรวจนะไปอุ้มตัวเหยื่อมาจากบ้านเพื่อหวังชิงรถกระบะครับก่อนที่จะพาทั้ง3 คนไปจ่อสังหารยิงทีละคนนะฮะแล้วฝังศพรวมกันในหลุมเดียวซึ่งกรณีของพี่น้องชาวรัสเซีย2 คนก็เป็นลักษณะนี้เช่นเดียวกันที่มีการใช้ปืนยิงนะฮะและมีการขุดหลุมฝังศพและโยนศพทั้ง2 ศพลงไปในหลุมแล้วฝังกลบครับคุณผู้ชมอันนี้ที่น่าตกใจนายป๋องหัวโจกของแก๊งเพิ่งพ้นโทษคดีพยายามฆ่าออกมาได้เพียงเดือนกว่าๆเท่านั้นแต่กลับออกมาไม่สำนึกใดๆทั้งสิ้นรวบรวมแก๊งออกปล้นชิงและฆ่าตัดตอนเหยื่ออย่างโหดเหี้ยมเพื่อหวังทรัพย์สินเพียงเล็กน้อยอย่างมอเตอร์ไซค์เป็นต้นปรากฏว่าหลังจากที่เป็นข่าวดังนะครับก็มีผู้เสียหายออกมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมอย่างต่อเนื่องกรณีที่โดนนายป๋องคนนี้แหละครับกักขังหน่วงเหนี่ยวข่มขืนบ้างตีบ้างทุบทำลายบ้างสุดท้ายมีข้อมูลเพิ่มเติมมาอีกบอกว่านายป๋องคนนี้ทำไมมันถึงกลางขนาดนี้เพราะว่าเป็นนิ้วของตำรวจเขากล่าวหาว่าอย่างนั้นนะครับปรากฏมีข้อมูลเพิ่มเติมคุณผู้ชมครับนิ้วของตำรวจเนี่ยนึกว่ามีนายเดียวไม่ใช่ครับเป็นนิ้วของตำรวจ2 นาย1 นายนี่เกษียณไปแล้วตามแหล่งข่าวข้อมูลที่เรามีอยู่อีก1 นายยังปฏิบัติหน้าที่อยู่นะครับแน่นอนละครับคุณผู้ชมการปล่อยตัวอาชญากรขนาดนี้ออกมาสู่สาธารณะอีกครั้งหนึ่งก็คงต้องมาดูนะขบวนการจะต้องพิจารณาปรับปรุงอย่างไรเพิ่มเติมเรื่องนี้ท่านนายกรัฐมนตรีลงไปเลยนะครับในพื้นที่และมีภาพของชาวรัสเซียนะครับก็มอบดอกไม้ให้กับท่านนายกรัฐมนตรีเป็นกำลังใจให้แต่ในเวลาเดียวกันคุณผู้ชมครับก็มีคำถามเหมือนกันว่าเรื่องแบบนี้มันไม่ควรที่จะเกิดขึ้นตั้งแต่ตอนแรกครอบครัวของคนไทยที่เสียชีวิต3 คนนะฮะ3 ศพเนี่ยครอบครัวเขาบอกว่าถ้าตำรวจให้ความใส่ใจตั้งแต่วันแรกๆก็มีการตั้งคำถามเหมือนกันนะว่าพี่น้องชาวรัสเซียเนี่ยก็ยังคงมีชีวิตอยู่วันนี้3 มุมมองนะครับมาขยายมาถกกันท่านแรกนะครับคนตื่นทำนะครับอาจารย์เบียร์ครับสวัสดีครับสวัสดีจ้ะส่วนซ้ายมือของผมนะครับท่านเป็นอาจารย์ประจำคณะตำรวจศาสตร์โรงเรียนนายร้อยตำรวจนะครับพันตำรวจโทดร.ธนันวัฒน์ธีรพัชยากุลนะครับหรืออาจารย์ช้างครับสวัสดีครับอาจารย์ช้างและอีกท่านหนึ่งนะครับผู้ชมครับก็ต้องบอกว่าท่านเป็นคนที่เคยผ่านนะเรือนจำมาแล้วและเข้าใจหัวอกของคนที่นะผ่านอะไรแบบนี้มาจะมาเล่านะครับว่าสรุปแล้วนะเรือนจำเนี่ยมันช่วยดัดนิสัยคนได้จริงหรือเปล่าคุณหลังพระนครครับสวัสดีครับคุณหลังครับขอบคุณทั้ง3 ท่านที่ให้เกียรติรายการถกไม่เถียงนะครับสังคมสงสัยเอาประเด็นแรกก่อนเลยนะครับว่าการทำงานของตำรวจสงสัยอะไรรู้ไหมครับครับถ้าเกิดคนไทย3 คนที่หายตัวไปตั้งแต่ตอนแรกที่ครอบครัวเข้าไปร้องขอแล้วก็ไปแจ้งความนะครับปรากฏว่านิ่งเงียบเลยไม่มีการพยายามจะไปสืบเขาบอกถ้าสมมุติเกิดมีการไปสืบตั้งแต่วันนั้นเนี่ยโอกาสที่พี่น้องชาวรัสเซีย2 คนอาจจะยังมีชีวิตอยู่ได้เนี่ยคือคนเขาตั้งข้อสงสัยตรงนี้ไงว่าถ้าตำรวจทำงานตั้งแต่วันแรกเนี่ยอาจารย์ช้างมองยังไงครับประเด็นนี้ก็ผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยคงจะขาดในเรื่องของความใส่ใจนะครับต่อทุกร้อนของประชาชนคือโดยปกติแล้วเนี่ยคือด้วยความที่
อันนี้สูญหายทั้งครอบครัว ครับ ดังนั้นคนที่ไปแจ้งความเนี่ยคาดว่าจะเป็นญาตินะครับหรือว่าพี่น้องที่ว่ามันไม่ใช่คนในครอบครัวที่อยู่ในตัวของครอบครัวจริงๆ ครับ จึงไม่ได้มีการติดตามหรืออะไรกันแบบจริงจังนะครับด้วยความที่ว่าหายกันทั้งครอบครัวตำรวจอาจจะทำงานแต่อาจจะทำไม่เต็มที่นะครับหากมีการสืบสวนมีการไล่กล้องวงจรปิดทำอย่างจริงจังเนี่ยเชื่อว่ามาตรการในการที่จะจัดการปัญหานี้เนี่ยน่าจะเห็นเป็นรูปธรรม แล้วก็น่าจะเป็นการป้องปรามไม่ให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ ในกรณีของพี่น้องชาวรัสเซียก็คงไม่เกิดเหตุครับ แต่ในทางกลับกันเขาบอกถ้าไม่เกิดคดีของพี่น้องชาวรัสเซียนะคุณรังนะอาจารย์เบียร์อาจารย์ช้างถ้าไม่เกิดคดีด้วยความเคารพ ครับ พี่น้องชาวรัสเซียเนี่ยเราก็อาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าไอ้3 คนนี้ ใช่ ไปไหน แล้วก็อาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าไอ้เจ้าป๋องเนี่ยจะไปทำอะไรกับใครอีกเท่าไหร่ต่อจากนี้ครับ เพราะฉะนั้นการทำงานตรงนี้คุณผู้ชมให้ความเป็นธรรมกับตำรวจนะครับเพราะเมื่อวานนี้ท่านผู้กำกับสพ.ห้วยใหญ่นะพันตำรวจเอกวราวุฒินิตยวันท่านออกมาขอโทษญาติผู้เสียชีวิตและชี้แจงว่าบกพร่องเรื่องของการสื่อสารนะครับฟังเสียงบางช่วงบางตอนของท่านครับฟังครับ ก็ดำเนินการสืบสวนโดยตลอดนะครับนะก็ทุกอย่างเนี่ยตอนนี้อยู่ในสำนวนอยู่แล้วครับนะครับ ทางตำรวจได้มีการแจ้งความคืบหน้าไปให้ทางญาติได้ทราบตลอดไหมครับ ครับอาจจะเป็นข้อบกพร่องตรงนี้ผมน้อมรับจริงๆนะครับในเรื่องของการรายงานความคืบหน้าให้ทางญาตินะครับตัวนี้ผมต้องขอน้อมรับไว้นะครับแล้วก็จะไปปรับปรุงแล้วก็จะไปกำชับพนักงานสอบสวนแล้วก็ทีมงานนะครับ ถ้าในเรื่องของการรายงานความคืบหน้านี้อาจจะผิดพลาดไปนิดนึงนะครับ ตัวนี้ผมรับผิดเองครับ แต่ในการปฏิบัติในการทำในการสืบสวนเนี่ยเราทำอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วครับ นี่คือคำชี้แจงของท่านนะครับคุณผู้ชมครับก่อนที่ผมจะไปที่คุณรัง จริงๆนี่นะวันนี้เรียนเชิญคุณรังให้เกียรติมาในรายการนะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับจริง ๆ คุณรังเองก็เป็นบุคคลที่ผ่านอะไรเรื่องราวที่เข้าออก ไม่ว่าจะเป็นสถานพินิจด้วยนะครับเข้าออกเรือนจำด้วยก็พอจะเข้าใจคนที่ต้องผ่านอะไรแบบนี้ ครับ ตั้งแต่วัยเด็ก ครับ เพราะจริง ๆ ในป๋องเนี่ยเขามีข้อมูล บอกว่าจริง ๆ วัยเด็กของเขาก็เข้าออกสถานพินิจรวมถึงโดนคุณพ่อทารุณกรรมด้วย ผมไม่แน่ใจว่าตรงนี้เนี่ยมันจะมีส่วนในการหล่อหลอมให้เขาเป็นคนอย่างนี้หรือเปล่าเดี๋ยวให้คุณหลังแสดงความคิดเห็น ครับ นะครับแต่ก่อนที่ไปตรงนั้นอาจารย์เบียร์ครับตอนนี้มีการเรียกร้องเขาพูดอย่างนี้เลยนะครับประหารเลยมีคนบอกเนี่ยชีวิตต้องแลกด้วยชีวิต แต่อาจารย์เบียร์วันนี้มานั่งในรายการแน่นอนคนตื่นทำถ้าในมุมของธรรมะอาจารย์มีความคิดเห็นในประเด็นนี้ครับ ก็ คือถ้าโดยเอาหลักศีลธรรม ครับ เอาหลักในศีลเลยเนี่ยก็คือการปาณาติบาตหรือการฆ่าชีวิตหรือการฆ่าสัตว์เนี่ยมันเป็นบาป แต่วันนี้พระพุทธเจ้าก็ให้อนุโลมลงตามกฎหมายบ้านเมือง เพราะฉะนั้นกฎหมายบ้านเมืองว่ายังไงก็ต้องว่าไปตามกฎหมายบ้านเมือง เพราะฉะนั้นกฎหมายเนี่ยมันไม่ได้วัดกันที่กฎหมู่ เพราะฉะนั้นบางทีกฎหมู่เนี่ยประชาชนสังคมอาจจะเรียกร้อง แต่มันก็ต้องวิ่งไปแก้กันตามกฎหมาย เพราะฉะนั้นถ้ามันจะให้กฎหมายออกมาว่าคนแบบนี้สมควรแก่การประหาร ก็ให้ว่ากันไปตามกฎหมาย ครับ แต่โดยหลักคุณธรรมจริยธรรมหลักศีลธรรมเนี่ยพระพุทธเจ้าให้ใช้ความเมตตา แต่พวกนี้ก็คือต้องรับผลตามกระบวนการอยู่แล้วนะ เมื่อไปกระบวนการไปสู่การกักขังการหน่วงเหนี่ยว คือถ้าเอาโดยความเห็นของอาจารย์มันควรจะต้องไม่ออกมา แต่เข้าใจระบบกระบวนการในประเทศเราว่ามันอยู่ตลอดไปไม่ได้ มันต้องมีการผัดเปลี่ยนหมุนเวียนเอาคนเข้าคนออก แต่ไอแบบประเภทเนี้มันก็ไม่ควรจะออกมาจริง ๆ ทีนี้มันก็จะมีบางกลุ่มบางคนบอกว่าเอ้ยไอคนประเภทนี้คือ เราจะรู้ว่ามันเลวมันชั่วได้มากขนาดนี้ก็ต่อเมื่อเราจับได้ จับได้จนผลมันเป็นที่ประจักษ์แล้วว่ามันเลวอย่างกรณีเนี้ยมันเกิดถ้าไม่จับไม่ได้ก็จะไม่รู้ว่ามันไปทำชั่วใครไปบ้าง ทีนี้มันก็จะไม่รู้ว่าไอ้คนเนี้ยมันสมควรจะประหารตอนไหนไงทีนี้เราบอกว่าเฮ้ยเราควรสมควรเขาประหารเขาตั้งแต่ตอนแรกแล้ว แล้วคำถามคือตอนแรกมันยังไม่มีความประจักษ์ชัดเจนขนาดนี้ไง แต่ถ้ามาถึงตอนนี้สมควรประหารแล้ว อันนี้ก็ต้องไปวิ่งแก้กฎหมายกันกระบวนการอย่างเมื่อกี้คุยกับคุณหลังก่อนหน้าเข้ารายการว่ากระบวนการมันจะต้องมีไปตามกระบวนการขั้นตอนหลายคนก็ยังรออยู่ ซึ่งมันก็ต้องใช้วิธีการพิจารณามากมาย ซึ่งมันเอาตามความเห็นของเราเป็นที่ตั้งไม่ได้ มันก็ต้องไปยึดโยงกับหลักเกณฑ์หลักการของกฎหมายบ้านเมืองเพราะฉะนั้นถ้าตามหลักธรรมก็เราถ้าให้อาจารย์ไปพูดว่าสมควรการประหารมันเป็นไปไม่ได้ อาจารย์ต้องยืนตรงหลักธรรมก่อน ใช่เราต้องยืนตามหลักธรรมเพราะฉะนั้นหลักธรรมเนี่ยอาจจะชี้ให้คนว่าเอ้ยสมควรแก่การตายไม่สมควรอยู่ทำโทษต้องไม่ได้อยู่แล้ว มันจะบอกว่าชีวิตมันตายแล้วมันต้องแลกด้วยชีวิตก็ไม่ได้ เพราะว่าสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมหลายคนอาจจะพยายามพูดว่าเนี่ยถ้าไม่ไอคนนี้มันตายไปตั้งแต่แรกหรือไม่มีหรือไม่ติดคุกหรือติดคุกไปตั้งแต่แรกก็คงจะไม่เจออะไรนะ2 คนนี้คงจะไม่เสียชีวิต
แต่อาจารย์มองตามกรรมตามหลักเกณฑ์สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ทุกคนมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นต้นกำเนิดมีกรรมเป็นที่ตั้งอาศัย เรากระทำกรรมไว้เราต้องรับผล เราเนี่ยมีกรรมเป็นที่ตั้งว่าเมื่อคนคนหนึ่งทำกรรมอะไรไว้เมื่อถึงเวลาตายถึงเวลาเสียชีวิตของเขา ครับ วันหนึ่งเขาก็ต้องเสียชีวิตตามเหตุปัจจัยที่เขาเคยทำร่วมกันมา ถ้าในหลักพุทธสองคนนี้อาจจะเคยทำกรรมร่วมกันมา อดีตของรัสเซียเคยจะทำร่วมวิบากกรรมคนนี้ไว้ วันนี้คนนี้อาจจะมาทำวิบากกรรมร่วมอันนี้ อันนี้คืออธิบายแบบหลักธรรมนะ หลักธรรม นะฮะอ่า ใช่อันนี้คือหลักธรรม โอเค เพราะฉะนั้นโดยหลักความเป็นจริงคนในโลกอาจจะมองว่าเอ้ยมันไม่ควรจะเกิดขึ้น แต่ให้รู้ไว้เถอะว่าเหตุทุกเหตุที่มันเกิดขึ้น มันเป็นเหตุแห่งสิ่งที่สมควรแก่การที่จะต้องเป็นไปตามเหตุนั้น ตามกรรมหรือการกระทำของเขาที่เคยทำไว้ในอดีต วันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์เบียร์ที่ให้เกียรติมารายการด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะจริงๆอาจารย์ก็บอกมันเป็นเรื่องเซนซิทีฟแล้วบางทีบางอย่างที่อาจารย์พูดเนี่ยบางอย่างอาจจะไม่เข้าหูคนที่บอกเฮ้ยอาจารย์พูดเบียร์พูดอย่างนี้ได้ไง แต่ผมขอยืนยันตรงนี้ว่าอาจารย์เบียร์พูดบนหลักของธรรมะนะฮะ ถูกต้อง เพราะฉะนั้นอาจารย์กำลังจะบอกว่าธรรมะมันเป็นอย่างนี้มองอย่างนี้ คราวนี้ตัดภาพมาที่คุณหลังมองโลกของความเป็นจริง ครับ ตอนที่อยู่ในเรือนจำด้วยความเคารพนะครับมันก็จะมีบุคคลที่รอโทษประหารถูกต้องไหมฮะ ครับ แต่มาถึงวันนี้ก็ยังไม่มี ครับ ใครโดนประหารสักทีอธิบายขั้นตอนหน่อย คือมันผมว่ากระบวนการในการประหารชีวิตมันมีสมมติเอาตัดสินมาประหารก่อนจะไปถึงตัดสินประหารเนี่ยต้องพิจารณานู่นนี่นั่นถูกไหมฮะแล้วก็พอตัดสินประหารมาเสร็จมีการฎีกาก็ต้องรออีก มันไม่ได้ตัดสินปุ๊บภายใน 24 ชั่วโมงเนี่ยประหารเลย คือในยุคผมติดเรือนจำเนี่ยผมเห็นประหารครั้งสุดท้ายปี2547ของผมนะที่ผมเห็นนะ47ก็คือการฉีดคดียาเสพติดอะไรอย่างเงี้ย ครับ งั้นผมคิดว่าการประหารเนี่ยมันเป็นปลายแล้วต้องถามว่าตอนนี้เวลาเขาเข้าไปอยู่ในเรือนจำเนี่ยเขาต้องอยู่แบบไหนในเรือนจำเนี่ยบางคนไม่รู้มองนักโทษเร็วหมด มันไม่ใช่ไงมันมีเหยื่ออยู่นั้นด้วยคนถูกยัดคนถูกตำรวจยัดมีผมเคยเจอมาแพะมีสองมีกลุ่มคนก้าวพลาดอย่างเช่นอิโลกเนี่ยเสพยาถูกจับครั้งแรกถูกจับครั้งสองโดยที่แบบว่าไม่ใช่เป็นอาชญากรโดยสันดานอ่ะโหเยอะมากแล้วก็มีอย่างเงี้ยอาชญากรแบบเนี้ยนะฮะงั้นคนกลุ่มเนี้ยเวลาไปอยู่ในคุกเนี่ยมันควรจะอยู่พิเศษ อยู่พิเศษหมายความว่าต้องอยู่ทุกข์ทรมานกว่านักโทษทั่วไปเรือนจำสามารถทำได้ อย่างยกตัวอย่างผมอยู่ในคุกเนี่ยผมเกเรทะเลาะวิวาทกัน ยังไม่ถึงทำร้ายใครเสียชีวิตเลยทำไมผมถูกขังซอยเป็นปีได้ทำไมผมถูกใส่ตวนทำไมก่อนกินข้าวผมต้องถูกเจ้าที่ตี3 ทีได้เขาเรียกว่าเก็บยอด ขนาดเราเนี่ยทำผิดในเรือนจำขนาดนี้เรายังโดนขนาดนี้เลย แต่อย่างเงี้ยเป็นคดีที่สะเทือนขวัญถูกไหมฮะเวลาเข้าไปอยู่ในเรือนจำเนี่ยเขาควรจะอยู่พิเศษกว่านักโทษทั่วไปไหมให้เขาได้เรียนรู้ในความทุกข์ทรมานแสนสาหัสเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย คุณหลังโทษนะฮะ ครับ คนข้างในเขารับข่าวสารจากข้างนอกอย่างนี้ได้ไหม ได้ เขาจะรู้ไหมว่าไอ้คนเนี้ ยุคสมัยนี้ได้ครับแต่ยุคสมัยก่อนอาจจะยอมรับว่าคือข่าวสารมันอาจจะไม่เหมือนยุคสมัยนี้ยุคสมัยนี้มันค่อนข้างเปิดเรือนจำมันค่อนข้างจะเปิดข่าวว่าให้นักโทษได้รับรู้อะไรข้างนอกบ้าง เพื่อที่เขาจะได้ไม่เหมือนถูกฟีดอยู่ในห้องฟีดให้มีกระบวนการความคิดอย่างเงี้ยผมว่าเขารู้เจ้าที่ก็ต้องบอกเฮ้ยไอ้นี่มันมาคดีแบบนี้นะแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ย ถ้าอย่างนี้ถ้ารู้ข่าวแบบนี้นะครับมันก็จะมีโลกบนออนไลน์แชร์กันนะเนี่ยมีคนเตรียมรับน้องแล้ว ในป๋องเข้าไปข้างในโดนรับน้องแน่นอน ครับ แล้วบางคนถึงขั้นแบบว่าให้กฎแห่งกรรมบางอย่าง ทำงาน จัดการเขาทำงานเขาถูกต้องไหมอาจารย์ โทษนะด้วยความเคารพอาจารย์ช้างก็โพสต์มีโพสต์ของอาจารย์ช้างมันก็โพสต์แบบทำนองนั้นเช่นเดียวกันนะครับ ครับ แต่คำถามที่ผมจะถามคุณหลังการรับน้องมันจะมีเกิดขึ้นสำหรับไอ้ป๋องคนนี้ไหมข้อที่ 1 ข้อที่ 2 อาจารย์ช้างด้วยความเคารพนะฮะเขาบอกเป็นนิ้วตำรวจ เป็นนิ้วตำรวจถึง 2 คนคนหนึงเกษียณคนหนึงไม่เกษียณอาจารย์ช้างจะแสดงความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องของนิ้วตำรวจผมขออนุญาตพักสักครู่สั้นๆนิดเดียวนะฮะช่วงหน้ากลับมาฟังคำตอบครับ ทุกฝีมือล้วนมีคุณค่า ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยชุมชน โดยการสนับสนุนสินค้า จากศูนย์ส่งเสริมอาชีพคนพิการ ผ่านกระบวนการตัดเย็บที่ได้มาตรฐาน พิถีพิถันในทุกขั้นตอนผ้าคละลาย มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ไม่ซ้ำใคร สนใจสินค้าสั่งซื้อได้ที่ เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือ ทำไมกลิ่นเหม็นอย่างนี้เนี่ย กลิ่นเหม็นแบบนี้ต้องจัดการด้วย Apps Urinol Apps Urinol ดับกลิ่นโถปัสสาวะเพื่อรสนิยมและภาพลักษณ์ที่ดีให้ห้องน้ำของคุณ
อยากทานแหนมเนืองไม่ต้องไปถึงถิ่น Thailand Postmart พร้อมเสิร์ฟแหนมเนืองตัวท็อป 2 แบรนด์ดัง การันตียอดขายส่งตรงถึงบ้านคุณ แดงแหนมเนืองจากจังหวัดหนองคาย และวีทีแหนมเนืองจากจังหวัดอุดรธานี คัดสรรสินค้าตัวท็อปพร้อมเสิร์ฟความอร่อยสดใหม่ สนใจสินค้าสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราทิพรสแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรสแก้ลมวิงเวียนยาหอมเม็ดซองแดงเวชพงศ์โอสถหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปกลับมาต่อนะครับถกไปเถียงในช่วงนี้ครับคุณผู้ชมครับยังอยู่กับคุณหลังพระนครนะครับอาจารย์ช้างและอาจารย์เบียร์นะครับพูดคุยกันต่อเลยนะครับอันนี้คุณหลังคนข้างในหมายถึงคนที่อยู่ในเรือนจำ ครับ แน่นอนคือที่คุณบอกนะตอนนี้เขาก็รับข่าวสารอะไรได้เนาะ ครับ ก็พอจะรู้บ้างอะไรคืออะไร ครับ ผมถามแบบตรงไปตรงมาเลยเจ้าป๋องคนเนี้ย ครับ เข้าไปในเรือนจำเนี่ยเขาต้องเตรียมตัวรับอะไรบ้าง คือต้องถามว่าป๋องติดคุกกี่รอบ คนที่ผ่านคุกผ่านเรือนจำผ่านมาหลายๆรอบเนี่ยเขามีพักมีพวก อันหนึงก่อนมีพักมีพวกต้องถามแล้วอยู่เรือนจำไหนปัจจุบันนี้ ถ้าส่งไปอยู่เรือนจำพัทยาที่เขาอยู่นี่คือเรือนจำเล็กเรือนจำเล็กเนี่ยเจ้าหน้าที่เนี่ยชั้นผู้น้อยต้องดูแลป๋องคือถ้าเกิดอยู่ดีไปโดนโทษด้วยการลุมกระทืบตายใครเดือดร้อนต้องมองภาพกว้างๆอย่างนี้ถ้าป๋องโดนลุมกระทืบเสียชีวิต เจ้าหน้าที่ระดับล่างที่คอยดูแลเดือดร้อนอีกงั้นตอนนี้เขาต้องเอาป๋องเนี่ยเข้าไปขังกันเอาไว้ และป๋องโดนคดีเนี่ยฆ่าคน5 ศพเนี่ยนักโทษส่วนใหญ่ก็มองว่าเขาเนี่ยไม่ธรรมดาเหมือนกันถ้าเราคุยกันแบบตรงๆนอกจากมีการลงขันหรือมีใบสั่งอันนี้ผมเข้าใจได้ในยุคสมัยผมมีการลงขันนักโทษทั้งเรือนจำลงขันกันต้องเก็บอันนี้เป็นไปได้ หรือมีใบสั่งจากข้างนอกเป็นไปได้ แต่ถ้าอย่างเงี้ยเจ้าหน้าที่ไม่ปล่อยเขาลงมาเดินอยู่กับปนกับนักโทษทั่วไปอยู่แล้ว แสดงว่ามองว่าถ้าไม่ธรรมดาหมายความว่าก็ไม่มีใครกล้าทำอะไรเขาอย่างนี้ป่ะ คนที่ไปฆ่าคนได้ถึง5 ศพเนี่ยไม่ธรรมดาอยู่นะในคุกนี่ไม่ใช่ว่ามีคนลักษณะแบบนี้เยอะนะผมมันก็คนในคุกจะมองว่าพวกนี้มันเหมือนกับคนที่แบบวิกลจริตสามารถทำอะไรก็ได้นึกภาพบอกใช่ไหมฮะงั้นผมคิดว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยกำลังดูแลเขาอยู่เป็นมุมมองผมอะไม่ควรอยู่เรือนจำเล็กควรจะส่งไปอยู่เรือนจำซูเปอร์แม็กเรือนจำความมั่นคงสูงที่มีบทลงโทษกฎระเบียบที่ค่อนข้างเข้มงวดเขาอย่างเงี้ยและให้เขาอยู่ทุกทรมานตามกฎระเบียบของเรือนจำคุณผู้ชมลองคิดดูนะครับไม่ธรรมดาอย่างที่คุณหลังพูดงั้นเดี๋ยวก่อนที่จะไปที่อาจารย์เบียร์แวะมาที่อาจารย์ช้างไม่ธรรมดานั่นหมายความว่าอะไรเขาอาจจะต้องมีแบ็คหรือเปล่าไม่รู้ถูกต้องไหมครับมันก็มีข่าวออกมาว่าคนเนี้ยเป็นนิ้วให้ตำรวจถึง2 นายนี่คือข่าวล่าสุดออกมานะครับ1 นายคือเกษียณไปแล้วอีก1 นายยังปฏิบัติหน้าที่อยู่อาจารย์ช้างมีความคิดยังไงว่าเป็นไปได้ไหมเขาจะเป็นนิ้วของตำรวจเขาเลยกล้ากลางขนาดนี้ข้างนอกและไม่กลัวใครคือผมเชื่อว่าในเรื่องของการเป็นนิ้วตำรวจเนี่ยในมุมของผมนะตอนนี้ไม่นิ้วร้ายก็นิ้วล็อกนะครับนิ้วร้ายก็คือเป็นคนที่ตำรวจอาจจะเรียกใช้งานนะครับจากการที่ว่ามีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องของการเป็นผู้ต้องหาที่ถูกคดีในลักษณะคดียาเสพติดหรืออะไรทำนองนี้เนี่ยหลายต่อหลายคนนะเราต้องยอมรับว่ามันมีการเรียกใช้งานแต่คนเหล่านั้นเนี่ยเขาเรียกว่าเขากลับเนื้อกลับตัวนะครับเขากลับใจมาช่วยเหลือให้ประโยชน์กับทางราชการแต่ในกรณีแบบนี้ผมมองไม่ออกว่าตัวเขาจะมาช่วยประโยชน์อะไรเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยผมว่ามันเป็นนิ้วล็อกคืออะไรไหมครับก็จะล็อกนายของมันเนี่ยนะครับให้เข้าคุกตามด้วยผมเชื่อว่าขนาดนั้นเหรอก็มีโอกาสครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยถ้าใครเปิดดูในนะครับโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับก็จะเห็นได้ว่ามีการแชร์แล้วเริ่มจะแชร์ว่าตำรวจรายที่ว่าเป็นนิ้วให้อะไรทำนองนี้มีข่าวว่ายังรับราชการอยู่อันนี้คือผมก็ยังไม่ได้กลั่นกรองข้อมูลนี้นะแต่ผมว่าถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆนะเป็นนิ้วล็อกใช่ไม่ว่าจะเป็นประชาชนทั่วไปหรือนักข่าวสื่อมวลชนได้เห็นเนี่ยนะครับผมว่าเรื่องนี้มันต้องมีมูลก็ต้องมีการตรวจสอบครับอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมครับก็คือมีข้อมูลจากคุณจุสันติวิธีพรหมบุตรนะครับพี่จุนะนักข่าวอาวุโสคนนี้นะเชี่ยวชาญมากๆประสบการณ์เยอะนะครับนี่โพสต์ของพี่จุนะฮะพี่จุก็ให้ข้อมูลสำคัญบางช่วงบางตอนบอกว่าคำบอกเล่าของคนที่เคยอยู่กับนายป๋องที่ระบุว่านายป๋องเป็นคนขายยาบ้าให้กับของตำรวจเนี่ยก็คือขายยาบ้าให้กับตำรวจนี่แหละเป็นคนขายให้แทนตำรวจนี่แหละไปรับยาบ้ามาจากตำรวจนายหนึ่งแล้วเอาไปขายให้ผู้เสพและบอกว่ายังจำหน้าของตำรวจคนนั้นได้หมายถึงคนที่ให้ข้อมูลนะครับยังจำหน้าตำรวจคนนั้นได้ล่าสุดวันนี้เองนะครับช่วงเที่ยงเพจดาว8 แฉกก็ได้ออกมาโพสต์ไว้แบบนี้เช่นเดียวกันนะฮะบอกว่าอิบอายแล้วสภ.ห้วยใหญ่ตำรวจคนนั้นน่าจะยังไม่เกษียณมันก็ไปสอดคล้องกับสิ่งที่คุณจุสันติวิธีโพสต์นะฮะ
แล้ววันนี้นะครับในรายการโหนกระแสนะของคุณหนุ่มกรรชัยนะครับก็เป็นหญิงสาวรายหนึ่ง ซึ่งเคยถูกนายป๋องทารุณแล้วก็ยืนยันเช่นเดียวกันบอกว่าไอ้ป๋องเคยพาไปติดรถไปเจอกับตำรวจที่เป็นลูกพี่ของมันที่สภ.ห้วยใหญ่ และรับยาบ้าถุงใหญ่มาขาย และตอน 7-8 ปีก่อนที่นายป๋องไปยิงคนก็มีตำรวจคนนี้แหละคนเดียวกันเนี่ยที่คอยโทรบอกนายป๋องตลอดว่าต้องหนีนะตำรวจกำลังจะไปจับแล้วนะซึ่งความจริงนะฮะตำรวจก็ออกมาปฏิเสธแหละว่าไม่มีตำรวจคนไหนเป็นลูกพี่เขาหรือว่าสั่งการให้นายป๋องเดินยาอาจารย์เบียร์ครับเราเชื่อไหนดีฮะ มุมธรรมะคนหนึ่งพูดอย่างหนึ่งอีกคนหนึ่งพูดอย่างหนึ่งข้อมูลออกมาเป็นอย่างหนึ่งคือพระพุทธเจ้าสอนเนาะเวลาฟังไว้รับข้อมูลไว้เนี่ยพระพุทธเจ้าสอนว่าอย่าพึงรับรองอย่าพึงคัดค้านอย่าพึงรับรองได้ว่าฝั่งใดฝั่งหนึ่งมันถูกต้องอย่าพึงเอ็นเอียงในข้อมูล และอย่าพึงคัดค้านได้ว่ามันไม่จริงให้รับไว้ตรงกลางแล้วพิจารณาไข้ควรตามเหตุตามผลว่าเอาไปตรวจสอบว่าอันไหนมันน่าจะจริงที่สุดทีนี้ในมุมของประชาชนเราก็ไม่ถึงข้อมูลพวกนี้หรอกว่าใครมันจะจริงไม่จริงเราก็ได้แค่ดูข้อมูลตามโซเชียลซึ่งโซเชียลบางทีก็ปั่นเกินจริงก็มีปั่นพอดีก็มีปั่นแบบมีเหตุผลก็มีปั่นแบบไม่จริงเลยก็มีอย่างเงี้ยมันก็ไปตามเหตุของมันเพราะนั้นบางทีเรานั่งเสพข้อมูลได้แต่อย่าเพิ่งรีบร้อนในการตัดสินว่าไอ้มันเป็นแบบนี้มันต้องเป็นแบบนี้แน่เลยแล้วก็อย่าใช้ประสบการณ์เดิมอย่าใช้ประสบการณ์เดิมหมายความว่าอย่าเอาเหตุผลเดียวว่าตำรวจต้องชั่วทั้งหมดต้องเลวทั้งหมดหรือต้องดีไม่ได้เหมือนกันก็ต้องพิจารณาไปตามเหตุผลมันอาจจะมีหรืออาจจะไม่มีก็ได้เพราะนั้นเวลาเราดูข้อมูลเนี่ยอย่าเพิ่งรับรองว่าใช่และอย่าเพิ่งปฏิเสธว่าไม่ใช่ก็ดูไปกันแล้วก็นั่งติดตามไปอย่าไปวิพากษ์วิจารณ์อะไรเยอะค่อยๆดูไปไม่งั้นสุดท้ายแล้วเดี๋ยวพอเวลามันผิดมันพลาดขึ้นมาคนที่จะมาทุกข์ร้อนที่สุดก็เป็นตัวเราเองแล้วตำรวจสมมติเกิดมีจริงนะเป็นคนที่แบบว่าเจ้านายเขาก็คือเป็นเด็กเดินยาให้นู่นนี่นั่นไอ้ตำรวจคนนี้มีบาปได้ไหมก็ต่อมันแน่นอนอยู่แล้วมันเป็นเรื่องปกติที่มันต้องรับสภาพคือทุกคนนะไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามยิ่งเป็นหน่วยงานราชการอย่างเงี้ยเป็นทำงานเพื่อประชาชนพี่น้องประชาชนพอเวลามันทำอะไรแบบเนี้ยเวลารับผลมันก็ต้องรับผลหนักกว่าชาวบ้านเขาคือผลทางโลกก็ต้องรับผลผลทางวิบากกรรมก็ต้องรับผลเพราะนั้นไปเขาเรียกว่าไปค้าไปทำอาชีพแบบผิดอาชีพก็คือค้ายาเสพติดเป็นหนึ่งในมิจฉาอาชีพที่จะห้ามทำอยู่แล้วก็คือไปค้ายาเสพติดแบบนี้ทำให้คนมึนเมาก็มีความผิดในเรื่องนี้ก็เป็นมิจฉาอาชีพ2ก็คือต้องรับผลทางกฎหมายกฎหมายกับกฎแห่งกรรมคนละเรื่องนะบางคนเข้าใจว่าเฮ้ยเวลาติดคุกเวลาปลดจากอะไรนะปลดจากตำแหน่งไปแล้วหมดจากพ้นตำรวจก็คือรับผลกรรมแล้วออกมาก็คือเริ่มต้นชีวิตใหม่มันไม่ใช่ผลของทางโลกก็รับผลไปผลของทางกรรมถ้ายังไม่ได้รับก็ต้องรอวันหนึ่งที่จะต้องรับเหมือนกันเพราะนั้นบางทีคนไปเข้าใจผิดว่าติดคุกแล้วจบกันวิบากกรรมก็ถือว่าชดใช้กรรมไปแล้วไม่ใช่นั่นเป็นเรื่องของกฎหมายเป็นกระบวนการทางยุติธรรมเพราะนั้นถ้าเขาทำผิดก็สมควรแก่การรับผลรับโทษไปตามเหตุอาจารย์ช้างครับแต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าวงการตำรวจมีนิ้วตำรวจจริงถูกต้องไหมครับแล้วมีความจำเป็นไหมตำรวจที่ต้องมีนิ้วก่อนที่จะไปถามคุณรังเพราะคุณรังน่าจะมีข้อมูลแหละว่าผมรู้สึกว่าคำว่านิ้วเนี่ยมันเป็นคำที่เรียกแทนในพฤติกรรมที่ไม่ดีผมว่าเราต้องบอกว่าคำว่าสายตำรวจสายมีไหมคำว่าสายเนี่ยยอมรับว่ามีนะครับแต่คำว่านิ้วเนี่ยผมฟังดูแล้วมันเหมือนเป็นมือเป็นเท้าเป็นนิ้วเป็นอวัยวะที่จะเอาไปใช้ในทางที่ผิดนะครับไอในส่วนตรงนี้ผมว่ามันไม่ใช่ทุกคนทุกที่ทุกโรงพักจะมีโอเคงั้นสายกับนิ้วมันต่างกันเนี่ยคือสายเนี่ยคือผู้ให้ข้อมูลให้ข่าวนะครับในเรื่องของการเป็นสายเป็นผู้รายงานข่าวให้กับตำรวจเพื่อให้เขาเนี่ยไปทำงานต่ออะไรต่างๆนะแต่นิ้วเนี่ยฟังดูแล้วมันคล้ายๆว่าเป็นม้าเป็นตัวแทนเป็นคนที่เหมือนไปทำอะไรชั่วๆก็ให้นิ้วไปทำอย่างเงี้ยฮะน่าจะเป็นในลักษณะหรือไปขายยาบ้าเอายาจากตำรวจแล้วไปขายคือผมกำลังฟังว่าบริบทที่สังคมกำลังพูดถึงว่านิ้วในขณะนี้มันเป็นแบบนั้นแต่ผมอยากจะยืนยันว่าคงไม่ใช่ตำรวจทุกโรงพักที่จำเป็นที่จะต้องมีนิ้วนะครับนึกออกไหมฮะหรือไม่ใช่ตำรวจทุกคนเขาจะทำเรื่องนี้เป็นเรื่องปกติเพราะว่าเรื่องนี้มันคือเรื่องไม่ปกติต้องบอกแบบนี้เป็นเรื่องไม่ปกติและเราไม่ควรจะยอมรับเรื่องนี้โอเคคุณหลังครับครับคนประเภทนี้ในวงการของคุณมีอดีตวงการของคุณเป็นอย่างนี้คือสายตำรวจภาษาเพาะแต่ถ้าภาษาที่เราเรียกกันน่ะเฮ้ยไอ้หลังมันนิ้วตำรวจว่ะมันเป็นภาษาพูดเฉยภาษาเรียกเฉยแต่ความหมายเดียวกันคือเราต้องยอมรับสมัยก่อนนะฮะคือชุดสืบเนี่ยจำเป็นจะต้องจับกลุ่มคนเสพยาพวกนี้แล้วมาทำเป็นสายตำรวจเพราะว่าชุดสืบไม่สามารถลงพื้นที่ไปหาเบาะแสได้ขนาดนั้นก็อาศัยคนเหล่านี้แหละแลกกับการสมมติคุณโดนจับยาเม็ด2เม็ดมันโทษมันไม่สูงไม่เป็นไรเราปล่อยคุณได้แต่คุณต้องให้ข้อมูลเราว่ามันมีใครตัวใหญ่ค้ายาอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือเขาเรียกว่าสายตำรวจดีแต่ว่าไอ้คนเนี้ยในกลุ่มของคนเกเรด้วยกันเนี่ยถือว่าไม่ดีนะเพราะเข้าไปติดคุกนี่ลำบากนะ
เพราะว่าสายของคนที่เสพยาหรือคนเกเรด้วยกัน เราไม่ชอบพวกนี้เขาเรียกว่าพวกจี้ จี้ พวกจี้ก็คือจี้สิ่งไม่ดีอะฮะนี่ภาพบอกใช่ไหมฮะทั้งในคุกหรือข้างนอกเนี่ยเขาจะไม่ชอบกันคนกลุ่มพวกนี้เวลาเข้าไปอยู่ในคุกค่อนข้างจะลำบาก อันนี้คือผมหมายถึงว่าสายตำรวจที่แบบสายดีนะ แต่เขาดีสำหรับตำรวจเพราะ เขาดี หา สำหรับ ข้อมูลให้ตำรวจในการที่จะสืบแล้วไปจับ จับ เพิ่ม ยาตัวใหญ่จับยาเพิ่มขึ้นอะไร แต่คนในวงการยาจะไม่ชอบ จะไม่ชอบ ไอ้นี่มึงให้ข้อมูลตำรวจ ถึงเข้าไปในคุกอาจถึงตายได้เยอะแยะฮะเราเห็นมา ถึงตายได้เลย ถึงตายได้ เพราะว่าบางทีเนี่ยมันไปจี้จนเขาเนี่ยตัดสินมาตลอดชีวิตอย่างเงี้ยนึกภาพออกใช่ไหมฮะไปจับยาเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วในกรณีของนายป๋องถ้าเกิดมีข้อมูลชี้ชัดว่าเป็นอาจจะเป็นสายตำรวจหรือเป็นนิ้วตำรวจก็ดีเนี่ยมันทำให้เขากลางหรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะเขาบอกว่าวิธีการก่อเหตุของเขาคือใส่ชุดตำรวจ ครับ ออกไปแล้วชาวบ้านในพื้นที่นี่ตามแหล่งข้อมูลนะนักข่าวไปหาข้อมูลมาจากชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าไม่กล้ายุ่งกับไอ้ป๋องคนเนี้ยเพราะรู้อยู่แล้วลูกพี่คือใคร ครับ แม้แต่ขนาดไปยิงคนนะลูกพี่ยังคอยบอกเลยให้คอยหนีนะคอยหนีนะครับ คนเลยไม่กล้าไปยุ่งด้วย ครับ มันถึงขั้นนั้นเลยคุณหลัง ถ้าเอาตามลักษณะที่พูดแบบเมื่อกี้นะฮะ เป็นเรื่องปกติที่เขาจะสามารถกางได้เมื่อเรามีแบ็คดีอะเราไปทำผิดมาลูกพี่เราสามารถบอกช่องทางให้เราหลุดพ้นไปได้เนี่ยมันก็ได้ใจไงฮะภาษาโบราณเขาเรียกว่ามันได้ใจมันก็ได้ใจว่าลูกพี่มันดีเคยปกป้องมา1 ครั้ง 2 ครั้ง 3 ครั้งถ้าเป็นตามนี้จริงๆนะมันก็ทำให้ตัวเองเนี่ยกางและคนที่เห็นเขาทำผิดและไม่ถูกจับเนี่ยก็จะรู้สึกกลัวเพราะคนที่ถูกจับติดคุกคือผู้แพ้มีคนมากมายที่เกเรอยู่ข้างนอกแต่ไม่ถูกจับไม่รู้ด้วยวิธีไหนอีกเรื่องหนึ่งนึกภาพออกใช่ไหมฮะงั้นถ้าเกิดเป็นลักษณะนี้เหมือนผมเป็นคนเกเรด้วยกันเห็นป๋องเนี่ยไปฆ่าคนไปค้ายานี่มันหนีได้ไงวะตำรวจก็เก่งนะตำรวจไทยเก่งอะทำไมมันหนีได้วะทำไมมันรอดได้ แล้วเราก็รู้มาว่าเขามีแบ็คเป็นลูกพี่ตำรวจใหญ่ๆเงี้ยเราก็ไม่อยากยุ่งกับป๋องอยู่แล้วเพราะเราไม่มีอะไรไงแต่เขามีอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงคุณหลังคิดว่าตอนเนี้ยนายป๋องคนเนี้ยจะโดนลูกพี่ตัดหางปล่อยวัดไหม แน่นอนครับ ณตอนนี้ แน่นอนอยู่แล้วครับมันเป็นวัฏจักรอยู่แล้วฮะ ยังไงก็คือสาวไม่ถึงลูกพี่ สาวไม่ถึงไม่ถึงอันนี้ผมไม่รู้ฮะแต่ว่าไม่มีใครมาออกตัวให้ป๋องแน่นอนนะสิ่งที่ป๋องพูดเนี่ยมันไม่น่าเชื่อถือมันไม่สามารถตัดสินได้เหมือนที่อาจารย์เบียร์บอกว่าจริงหรือไม่จริงมันอาจจะไม่มีลูกพี่ก็ได้อาจจะมีก็ได้ ใช่ผมไม่ ถูกห เราไม่ได้ยืนยันว่า เรากำลังพูดถึง เขามี ว่าถ้าเกิดเขามีในมุมมองความคิดจะเป็นแบบนี้เขาอาจจะไม่มีอาจจะใส่ร้ายก็ได้เพื่อจะรีบพูดโยนนู่นโยนนี่ให้ตำรวจเพื่อให้แบบคดีมันสับสนอะไรเป็นไปได้ อาจารย์เบียร์บอกนี่เป็นเรื่องอาจารย์ช้างบอกนี่คือเรื่องผิดปกติถูกต้องไหมฮะมันไม่ควรจะมี ครับ แต่ประเด็นจะพิสูจน์ยังไงฮะ ก็ ก็จริงๆนี่คือหนึ่งในประเด็นที่สังคมกำลังตั้งข้อสงสัยอย่างแรงมากเลยนะครับว่าไอ้ป๋องคนเนี้ยมันกลางขนาดนี้เพราะมีลูกพี่อยู่ข้างหลัง มันก็คงต้องว่าด้วยพยานหลักฐานนะครับ คือถ้ามีใครกล่าวอ้างหรือบอกว่าเป็นยุ่งเกี่ยวกับตำรวจคนไหนที่ให้การสนับสนุนอยู่เนี่ย มันก็ต้องเป็นคนที่ออกมายืนยันด้วยว่าแล้วพยานหลักฐานที่ว่าเกี่ยวข้องกันหรืออะไรกันเนี่ยคืออะไร แล้วตัวของเขาเองเนี่ยกล้าที่จะพิสูจน์ความจริงตรงนี้หรือเปล่าครับ พยานหลักฐานจะหายังไงก็ไม่รู้ ก็เนี่ยครับก็แล้วเราก็คงจะไม่สามารถที่จะไปปรักปรำหรืออะไรใครได้ครับเพราะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เซนซิทีฟนึกออกไหมครับแต่คือเราก็ไม่อาจจะห้ามความรู้สึกของคนที่จะเชื่อนะครับเพราะว่าข่าวมันมาถึงขนาดนี้ผมเชื่อว่ากระแสสังคมเนี่ยก็คงจะต้องแบบมองไปทางตำรวจอีกว่าตำรวจเนี่ยมีพฤติกรรมที่ไม่โอเคนะต้องมีอะไรที่อยู่เบื้องหลังในเรื่องนี้อะไรทำนองนี้ คุณผู้ชมครับรากเหง้าของความรุนแรงของนายป๋องคนนี้นะฮะอาจจะมาจากตอนที่เขาเป็นเด็กๆหรือเปล่านะครับว่าอาจจะโดนทารุณกรรมจากคุณพ่อใช่ไหมครับมีการมัดมือแล้วทำไม่ถูกใจมัดมือแล้วเอามอเตอร์ไซค์ลากตามถนนเอาตึงๆอ่ะวิธีการแบบนี้คือคนที่ใจเหี้ยมเนี่ยเขาจะทำกับพวกสัตว์อ่ะพวกหมาพวกอะไรพวกแมวเนี่ยเน้นมาทำกับคนนะครับคุณผู้ชมตรงเนี้ยมันมีผลหรือเปล่าที่ทำให้คนเนี้ยโตมามีความรุนแรงขนาดนี้ข้อที่1ข้อที่2คุณผู้ชมครับตอนนี้เท่าที่รู้ก็คือมี5ศพนะฮะที่เกิดจากการกระทำของนายป๋องกับพวกแต่คำถามคือว่ามันจะมีมากกว่านี้หรือเปล่าเพราะมันมีข้อมูลก่อนหน้านี้นะครับที่ออกมาแฉบอกว่ามีการทารุณกรรมมีการกักขังหน่วงเหนี่ยวมีการขืนล่วงละเมิดทางเพศนะเป็นเวลาหลายเดือนแหละเพราะฉะนั้นตอนนี้กำลังคิดกันอยู่นะครับว่าจะมีมากกว่า5ศพหรือเปล่าขออนุญาตพักสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาติดตามครับครบรอบ
บ 5 ปี ถกไม่เถียงแฟนรายการตัวจริง ห้ามพลาดกับบ็อกเซตสุดพรีเมียม คุ้มสุดๆ เพียง 799 บาท คุณจะได้รับไอเทม 4 รายการ 1. เสื้อรุ่นประวัติศาสตร์ 2. ลายเซ็นจากผมถิ่นโชคกมลกิจ 3. ยาดมสมุนไพรอุ้ยอันโอสถรุ่น Limited Edition และ 4. สติกเกอร์เซ็ตสุดกวน เอาไปแปะให้สะใจ สั่งซื้อด่วนวันนี้ส่งฟรีได้ร่วมทำบุญกับมูลนิธิบ้านพระพรรีบหยิบมือถือขึ้นมาสแกน QR Code บนหน้าจอตอนนี้ได้เลย ช้าหมดอดแน่นอน นิทานเรื่อง ภารกิจปลุกพลังกำไลวิเศษ ณ มุมโปรดบนโซฟานุ่มฝันดีเล่นเกมมาตั้งแต่เช้าจนตอนนี้ดวงตาเริ่มพร่ามัวและร่างกายรู้สึกหนักอึ้งคุณแม่กระต่ายเดินเข้ามาพร้อมกับกำไลหม่นแสงอันหนึ่งฝันดีสวมกำไลแต่มันกลับแสดงพลังเพียง 10% หนูไม่มีแรงเลยค่ะคุณแม่กำไลนี้ก็เหมือนดอกไม้ในใจ ถ้านั่งนิ่งจะเหี่ยวเฉาต้องขยับร่างกายถึงจะผลิบานอีกครั้งเธอจึงฝืนลุกขึ้นเดินไปที่สนามหญ้าในสวนสาธารณะขี้เกียจจังเลยแต่แล้วลูกบอลสีแดงก็กลิ้งมาชนเท้าฝันดีโยนลูกบอลมาให้เราหน่อยสิฝันดีลองออกแรงโยนบอลกลับไปทันใดนั้นกำไลสว่างขึ้นเป็น 20%ความตื่นเต้นทำให้เธอเริ่มวิ่งเข้าไปหาเพื่อนๆทุกก้าวที่วิ่งและทุกครั้งที่รับส่งบอลกำไลจะสว่างขึ้นเรื่อยๆในที่สุดกำไลส่องแสงจ้าพุ่งแตะ 100% เธอค้นพบความลับว่าความขี้เกียจคือความมืดที่ดูดพลังแต่การขยับคือแสงสว่างที่ชาร์จพลังให้เราสนุกได้ทั้งวันนิทานเรื่องภารกิจปลุกพลังกำไลวิเศษ ณ มุมโปรดบนโซฟานุ่มฝันดีเล่นเกมมาตั้งแต่เช้าจนตอนนี้ดวงตาเริ่มพร่ามัวและร่างกายรู้สึกหนักอึ้งคุณแม่กระต่ายเดินเข้ามาพร้อมกับกำไลหม่นแสงอันหนึ่งฝันดีสวมกำไลแต่มันกลับแสดงพลังเพียง 10% หนูไม่มีแรงเลยค่ะคุณแม่กำไลนี้ก็เหมือนดอกไม้ในใจ ถ้านั่งนิ่งจะเหี่ยวเฉาต้องขยับร่างกายถึงจะผลิบานอีกครั้งเธอจึงฝืนลุกขึ้นเดินไปที่สนามหญ้าในสวนสาธารณะขี้เกียจจังเลยแต่สนับสนุนโดยอาหารแมวเหมียวเหมียวอร่อยมีประโยชน์ถูกใจเหมียวกลับมากันต่อนะครับคุณผู้ชมครับอยู่กับอาจารย์ช้างอาจารย์เบียร์และคุณหลังพระนครนะครับคุณผู้ชมครับเอาอย่างนี้มีรายงานนะครับช่วงแรกเขาบอกว่าหลังจากจับกลุ่มนายฟลุกซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ต้องหาคดีฆ่า3 ศพพ่อแม่ลูกคนไทยนะครับคุณผู้ชมก่อนพี่น้องชาวรัสเซียนะครับคุณผู้ชมเขาบอกได้ให้ข้อมูลกับชุดสืบสวนในลักษณะที่ว่าเคยก่อเหตุรุนแรงฆ่าฝังดินมาแล้วมากกว่า2 คดีนะครับและอาจจะมีผู้เสียชีวิตรายอื่นนี่นะนี่คือฟลุกให้ข้อมูลนะแต่ในเวลาต่อมาเมื่อถูกนำตัวมาสอบปากคำเพิ่มเติมอย่างละเอียดในฟลุกก็ได้กลับคำให้การและปฏิเสธในประเด็นนี้คุณผู้ชมครับแต่ชุดสืบสวนและพนักงานสอบสวนไม่ได้ตัดประเด็นใดทิ้งนะฮะไม่ได้ตัดประเด็นนี้ทิ้งด้วยตำรวจยังคงควบคุมตัวนายฟลุกไว้เพื่อสอบปากคำขยายผลในหลายประเด็นเพิ่มเติมคุณผู้ชมครับแน่นอนที่เราทราบเป็นข่าวก็คือ5 ศพนะพ่อแม่ลูกเป็นคนไทย1 ชุดนะครับแล้วก็พี่น้องชาวรัสเซียอีก2 ศพก็เป็น5 ศพนะครับเท่าที่เราทราบตัวเลขณตอนนี้ถามว่าเราไม่อยากให้มีตัวเลขเพิ่มไปกว่านี้นะครับคุณผู้ชมแต่แน่นอนตำรวจก็ยังคงสืบสวนสอบสวนกันต่อไปถามอาจารย์เบียร์นะครับคือคุณจุสันติวิธีลงพื้นที่ไปให้ข้อมูลสำคัญผ่าน Facebook บอกว่าตอนเด็กๆเนี่ยนายป๋องคนนี้นะตัวการสำคัญเนี่ยถูกพ่อทำร้ายทารุณอย่างหนักตอนเด็กๆนะเช่นเอาสายไฟตีโยนขึ้นหลังคาแล้วให้กลิ้งตกลงมาจากหลังคามีการช็อตไฟฟ้ารวมถึงหนักสุดก็คือจับมัดมือผูกเชือกนะแล้วก็ใช้รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยรถจักรยานยนต์เนี่ยลากไปตามถนนนะคุณผู้ชมอันนี้คือสิ่งที่พี่จุไปถามข้อมูลมานะครับกับคุณป้าของนะฮะนายป๋องคนนี้คือใครคุณป้าจริงๆเนี่ยพ่อของนายป๋องเนี่ยเป็นอดีตสามีของคุณป้าเขานะครับปรากฏว่าพ่อของนายป๋องเนี่ยไปได้น้องสาวของคุณป้าแทนก็เลยยกสามีให้น้องสาวไปเลยแล้วจนเนี่ยคลอดลูก3 คนนายป๋องคนนี้คือคนสุดท้อง
เขาก็ให้ข้อมูลกับพี่จุสันติวิธีแบบนี้ อาจารย์เบียร์ครับ ตอนเด็กๆโดนทารุณกรรมแบบนี้มันทำให้เขามีความรุนแรง ติดเป็นนิสัยเป็นพฤติกรรมออกมามันก็อาจจะเป็นไปได้แต่อาจารย์ก็ยังมองว่ามันไม่ใช่ข้ออ้าง เพราะหลายคนที่โดนพฤติกรรมแบบนี้แต่เขาสามารถใช้ชีวิตที่ดีขึ้นก็มี มันขึ้นอยู่กับสันดานพฤติกรรม ความรู้สึกของแต่ละคนที่มันจะเปลี่ยนแปลงได้หรือเปล่า บวกกับสังคมที่เข้าไปคุกคีคือบางทีความรุนแรงเนี่ยมันอาจจะเสพติดมาได้จริงไหมจริงเหมือนแบบฟิลครูคนแรกเคยตีครูคนใหม่เข้ามาก็จะตีเด็กมันเป็นพฤติกรรมเรียนแบบที่เคยทำมาเหมือนการลงโทษซ้ำๆอ่ะมันก็จะเป็นพฤติกรรมแบบนี้ไปแต่ทีนี้อาจารย์ก็เคยเห็นครูหลายคนที่ดีไม่ตีลูกศิษย์ก็มีเยอะแยะแต่ใช้ทักษะหรือวิธีการในการสอนที่ไม่ต้องเรียนแบบพฤติกรรมแบบนี้ก็ได้เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วไอ้การกระทำแบบนี้จะมาอ้างว่ามันเป็นตัวเองเคยแบบเจอเรื่องฝังใจมาทุกคนมีเรื่องฝังใจแต่ปัญหาคือเราจะสามารถเอาเรื่องฝังใจเหล่านี้ออกจากใจเราได้หรือเปล่าหรือเราจะสามารถไปอยู่กับกลุ่มก้อนสังคมที่มันดีขึ้นเพื่อที่จะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นกว่าเดิมได้ไหมเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วมันขึ้นอยู่กับตัวเองเลยว่าตัวเราเองจะสามารถพาตัวเองเนี่ยไปสู่จุดไหนเพราะฉะนั้นการกระทำแบบนี้ที่เขาทำเนี่ยเขาเลือกตัวเขาเองว่าเขาจะเดินในการทำแบบเดียวกับพ่อเขาทำด้วยการไปย่ำยีปู้ยี่ปู้ยำชาวบ้านด้วยการไปกระทำคนอื่นด้วยการไปฆ่าคนให้เสียชีวิตตกล่วงไปอันนี้มันเป็นความคิดของตัวเขาเองที่เขาไปสร้างภาวะสังคมจิตใจการใช้ชีวิตแบบนั้นมันก็เลยเกิดความเคยชินติดเนื่องในสันดานถ้าในหลักพุทธก็จะเรียกว่าอนุสัยเป็นความเคยชินฝั่งอกุศลด้านเลวด้านชั่วของบุคคลคนนั้นทำให้เขาเดินมาสู่จุดที่มีการเบียดเบียนเดือดร้อนผู้อื่นอาจารย์เบียร์คิดว่าคุกสามารถที่จะขัดเกลาคนได้ไหมเดี๋ยวผมจะถามคำถามนี้กับตำรวจกับคนที่เคยอยู่ข้างในจริงๆอาจารย์คือคนหนึ่งที่เข้าไปบรรยายในเรือนจำบ่อยมากในเรือนจำก็จะเชิญไปก็จะเจอคนที่ติดคุกตลอดชีวิตก็มีคำถามคือสามารถขัดเกลาได้ไหมเราก็เห็นหลายคนที่ออกมาสู่สังคมแล้วดีขึ้นอย่างตัวอย่างที่มีอยู่ตรงนี้ก็มีคุณหลังก็เป็นคนหนึ่งที่ถูกขัดเกลาให้ดีขึ้นหรือไปเจอสิ่งไม่ดีแล้วตัวเองสามารถพัฒนาตัวเองดีขึ้นได้หลายคนที่อาจารย์รู้จักที่ออกมาแล้วกลับมาขอบคุณอาจารย์วันที่อาจารย์เข้าไปบรรยายทำในเรือนจำเขาก็เปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองได้แล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาไม่อยากทำผิดซ้ำผิดซ่าอีกแล้วหลายคนที่มีพฤติกรรมที่ดีขึ้นก็มีหลายคนที่ทำพฤติกรรมชั่วกว่าเดิมก็มีเพราะฉะนั้นคำถามคือมันไม่มีที่ดีกว่านี้แล้วทีนี้ก็ต้องฝากไว้กับเรือนจำแหละเรือนจำก็ต้องหาคุณธรรมจริยธรรมเข้าไปเยอะๆเข้าไปขัดเกลากล่อมเกลาแล้วก็ต้องลงโทษจริงจังทำจริงจังไม่มีการหัวไม่มีการอะไรกันภายในเพื่อให้มันแบบไอ้คนที่อยู่สุขสบายอย่างที่เราเคยเห็นมาในเรือนจำสุดท้ายพอเวลามันเห็นแบบนี้ว่ามันได้สิทธิพิเศษอะไรมันก็ออกมากระทำซ้ำเพราะมันคิดว่ากลับเข้าไปก็ไม่ได้เป็นอะไรไม่กี่ปีเดี๋ยวมันก็ออกมาใหม่อย่างเงี้ยมันก็ต้องกลับไปดูตามความเป็นจริงมันต้องไปรื้อระบบกันใหม่อาจารย์ชักคิดประเด็นนี้ยังไงก่อนที่จะไปที่คุณรังก็ในหลักการจริงๆแล้วเนี่ยคือทันทสถานนะครับไม่ว่าจะเป็นในวัยเด็กหรือวัยผู้ใหญ่เนี่ยโดยหลักการคือต้องการที่จะขัดเกลานะครับให้คนที่กระทำความผิดเนี่ยได้เรียนรู้นะครับถึงสิ่งที่ได้กระทำมาแล้วก็ได้ปรับปรุงตัวแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับแต่ว่าในอีกมุมหนึ่งต้องยอมรับว่าการที่เอาผู้ต้องหาเนี่ยไปอยู่รวมกันจากหลากหลายที่มาที่ไปนะครับก็มีทฤษฎีการเรียนรู้ทางสังคมจากจุดเล็กๆที่เป็นอาจจะเป็นคดีอาชญากรรมเล็กน้อยลักวิ่งชิงปล้นนะครับก็อาจจะขยายความนะครับไปสู่คดีที่มีความรุนแรงมากขึ้นวิธีการที่ซับซ้อนมากขึ้นหรือแม้กระทั่งการได้คอนเนคชั่นนะครับในการที่กระทำความผิดหรือมีพรรคพวกมีอะไรในต่างวงการต่างอะไรที่มากขึ้นเพราะมันก็เป็นดาบสองคมนะครับคือมีทั้งดีและทั้งไม่ดีคุณหลังล่ะครับคิดว่าเรือนจำจะเป็นสถานที่ที่สามารถขัดเกลาคนได้ไหมคือต้องยอมรับว่าเรือนจำของเราตอนนี้มันมีปัญหาภายในอยู่แล้วคือเจ้าหน้าที่ไม่เพียงพอในการดูแลนักโทษและการเอาคนกลุ่มเกเรอย่างเงี้ยมารวมอยู่ด้วยกันน่ะมันจะคือคนดีสู่สังคมได้จริงหรือเปล่านึกอันดับแรกก่อนนะถามว่ามีคนกลับตัวจากในเรือนจำได้ไหมมีแต่ถ้านับเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ไหมล่ะ300,000 คนกลับตัวได้กี่คนนึกภาพบอกใช่ไหมฮะเพราะว่าหนึ่งเจ้าหน้าที่ที่ดูแลกลุ่มนักโทษเนี่ยมีน้อยมากไม่สามารถพัฒนาจิตใจนิสัยได้ส่วนใหญ่นักโทษจะอยู่รวมกันเองและคนเกเรเวลาอยู่รวมกันเองคุยเรื่องอะไรฮะคุยแต่เรื่องไม่ดีถามว่าผมเนี่ยติดคุกมาทั้งหมด9 ครั้งเนี่ยด้วยระบบของเรือนจำทำให้ผมกลับตัวได้เหรอไม่ใช่แล้วทำให้ผมเร็วขึ้นทุกรอบที่ผมออกมาเนี่ยผมทำผิดเร็วขึ้นจนไปถึงจุดที่เข้าเรือนจำสุดท้ายในวัยหนุ่ม8 ปี 4เนี่ยผมตกผลึกเพราะว่าผมสูญเสียเยอะพ่อเสียแม่เสียเพราะเราเริ่มโตในคุกพอโตมาถึงจุดที่เราเริ่มเห็นน่ะเราเริ่มเห็นความสูญเสียจนเราไม่เหลืออะไรแล้วและผมเนี่ยสามารถกลับตัวได้เพราะว่าทางธรรมเข้าถึงศาสนาคริสต์มันเข้ามาขัดเกลาจิตใจด้วยตัวเราเองรู้สึกว่ามันเลวเกินไปแล้วอะแต่พอวันนึงเราเข้ามาสู่ทางธรรมเนี่ยแล้วเราได้รับโอกาสจากคนข้างนอก
มันจึงทำให้ผมได้กลับตัวได้ ต่อให้ผมเรียนศึกวิชาชีพจากในเรือนจำอย่างดีทุกอย่างอย่างดีหมดแต่ผมมีประวัติออกมาคนข้างนอกไม่ให้โอกาสผมก็ไม่สามารถยืนอยู่ในโลกภายนอกได้งั้นการจะคืนคนดีสู่สังคมเนี่ยในเรือนจำเนี่ยไม่เท่าไหร่หรอกคนข้างนอกต้องให้โอกาสแต่เรือนจำก็เป็นคนเป็นกลุ่มหนึ่งที่ควรจะขัดเกลาเขาวันนี้เจ้าที่เรือนจำมาน้อยไม่สามารถจะดูแลพัฒนาดูไม่หมดได้ทุกคนเลยว่าคนไหนเป็นคนยังไงเพราะในโลกของเรือนจำมันมีพวกกระล่อนปิ้นป้อนอย่างยกตัวอย่างป๋องเนี่ยอาจจะอยู่ในคุกปุ๊บเนี่ยรับยาประจำยับยาโรคจิตเพื่อจะทำอะไรเพื่อให้ตัวเองเป็นคนคนบ้าไม่มีใครยุ่งแล้วก็อยู่ตามระบบได้ชั้นได้บนรถได้พ้นโทษเร็วตามกระบวนการของประมาณนี้เจ้าที่ก็จะมองไม่ออกก็ว่ากันไปตามกระบวนการตามเปเปอร์ตามกระดาษไปมันเกิดคำถามเป็นคำถามหนึ่งนะครับว่าเจ้าป๋องเนี่ยถ้าออกมาแล้วมีกำไร EM ติดเนี่ยมันจะทำให้สถานการณ์มันดีขึ้นกว่านี้หรือเปล่าเพราะเขาไม่มีกำไร EM ติดเลยนะฮะออกมาแล้วรู้สึกใช่ไหมฮะครั้งล่าสุดออกมาคุณผู้ชมครับเดี๋ยวขออนุญาตคุณผู้ชมสแกน QR Code หน้าจอหน่อยครับไปที่ออนไลน์ของเรานะครับเทเลวิชั่นใน YouTube Facebook ถกไม่เถียงนะครับ Facebook ถกไม่เถียงเดี๋ยวไปตามกันต่อในออนไลน์นะครับเพราะทางทีวีเวลาหมดลงแล้วนะครับเดี๋ยวไปพูดคุยกับทั้ง3ท่านต่อนะครับและทั้ง3ท่านคิดว่าจะมีโอกาสไหมที่มันจะมากกว่า5ศพเจอกันในออนไลน์นะครับขอบคุณครับอาจารย์ครับขอบคุณครับอาจารย์ครับคุณหลังขอบคุณครับเจอกันในออนไลน์ถกไม่เถียงครับสวัสดีครับบัดดี้ดีนโกบราซิลเข้มไม่เปรี้ยวสไตล์บราซิลบัดดี้ดีนโกบราซิลลองเลยบัดดี้ดีนโกบราซิลลองเลยเก็บอะไรเกเรอะไรมองเนี้ยมาเดี๋ยวก่อนโอเคเหมือนเรานัดกันมาสูตรสีเดียวกันได้ไหมโอเคอันนี้ออนไมค์อยู่ป่ะจ๊ะโอเคนะครับพี่น้องคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะฮะเข้ามาคอมเมนต์เข้ามาต่อเนื่องได้นะครับทางธรรมตอนที่คุณหลังพูดนะครับจริงๆทางธรรมก็คือศาสนาแหละไม่ว่าศาสนาอะไรก็แล้วแต่ถูกต้องไหมมันคือทางธรรมอาจารย์เบียร์ก็เป็นทางธรรมศาสนาพุทธนะครับของคุณหลังเป็นศาสนาคริสต์ใช่ไหมครับแต่ก็คือทางธรรมนั่นก็คือมีศาสนาเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจนะในการที่จะกลับตัวกลับใจได้เพราะฉะนั้นก็เชื่อนะว่าธรรมะมันสามารถที่จะอย่างน้อยนำทางสว่างให้กับคนได้ถ้าคนเห็นทางสว่างนั้นไม่มีใครไปบังคับเขาได้เนาะโอเคโอเคอีกสักพักหนึ่งนะคุณผู้ชมให้ทีมงานผมได้จัดร้านขายของชำถกไม่เถียงนะฮะ ขอบคุณมากๆนะครับคอมเมนต์เข้ามาได้อย่างต่อเนื่องนะครับคุณผู้ชมครับคือถ้าจะดูแล้วเรื่องนี้มันทั้งระบบแหละผมว่าตั้งแต่ระบบคัดกรองปล่อยคนออกมาถูกต้องไหมครับตั้งแต่ระบบหลังจากปล่อยออกมาขั้นตอนในการที่จะติดกำไร EM หรือไม่เขาเข้าเงื่อนไขในการติดกำไร EM หรือเปล่าอาจารย์ช้างจริงอยู่ในเงื่อนไขอยู่ในเงื่อนเขาต้องแต่ว่าคำสั่งศาลตอนที่ปล่อยตัวออกมาไม่ได้กำหนดเป็นข้อบังคับไว้โอเคเพราะผมเข้าใจว่าถ้าเขาติดกำไร EM นั่นหมายความว่ามันจะมีช่วงเวลาที่เขาห้ามหรือพื้นที่ห้ามออกไปไหนมาไหนหรือว่าช่วงเวลาห้ามออกไปไหนมาไหนในช่วงเวลาใช่ไหมใช่ซึ่งเหตุการณ์2พี่น้องรัสเซียคือตอนประมาณตี 4ซึ่งจริงๆเขาไม่ควรจะออกมาด้วยเขาออกไม่ได้ถูกต้องไหมในทางเป็นจริงถ้าเขาติดกำไร EM เขาไม่ควรจะออกมาคือถ้าคนมันจะเลวอ่ะกำไร EM ก็เอาไม่อยู่เวลาคนที่เขาออกมาหมายความว่าไอ้ป๋องมันไม่ควรออกมาถ้าติดกำไร EM ผมไม่ได้บอกว่าน้องรัสเซียไม่ควรออกมาในเวลานั้นเขาออกมาเวลาไหนก็ได้มันเป็นเรื่องของเขามันเป็นสิทธิของเขาแต่ไอ้ป๋องถ้ามาติดกำไร EM มันห้ามออกจากบ้านตี 4ผมไม่ได้บอกว่าเด็กห้ามออกผมด่าโปรดิวเซอร์นี่แหละไม่ต้องมายิ้มใช่เอางี้
คราวเนี้ยไอ้ถูกพี่หลังถ้าพูดอย่างที่พี่หลังพูดเท่ากับไอ้ป๋องตอนเนี้ยมันก็เหมือนกลับบ้านมันอะเข้าไปในเรือนจำเหมือนเป็นบ้านมันอะ คือเราต้องให้อยู่พิเศษกว่าปกติ เนี่ย อย่าให้เขาอยู่เหมือนเดิม มันทำได้เลยจำมันทำได้มันเป็นซูเปอร์แมนมันทำได้ โอเคเอ้ยนั่นไงนั่นไงทำงานเป็นไหมน้องใหม่เหรอเพิ่งมาเหรอฮะโอเคไหมโอเคมาเช็คแฮนด์โอเค very good ไปทำต่อ เฮ้ยโบนั่นจูร้องไห้แล้ว พี่น้องเขารอแล้วเร็วโอเคพร้อมครับพร้อมไหมฮะโอเคครับ5 4 3 2กลับเข้ามาครับคุณผู้ชมครับถกไม่ถึงในช่วงของออนไลน์คุณผู้ชมครับอยู่กับคุณหลังพระนครนะครับอยู่กับอาจารย์เบียร์คนตื่นทำนะครับและอาจารย์ช้างซึ่งเป็นอาจารย์ประจำคณะตำรวจศาสตร์โรงเรียนนายร้อยตำรวจนะครับพูดคุยกันกับคดีอุกชะกันสะเทือนขวัญคนไทยทั้งประเทศนะครับแล้วแน่นอนฮะเป็นข่าวใหญ่โดยเฉพาะในแวดวงของประเทศกลุ่มคนรัสเซียด้วยนะครับเพราะว่า2พี่น้องที่ถูกไอ้ป๋องนะฮะกับพวกเนี่ยทำร้ายเสียชีวิตนะฮะคุณผู้ชมครับและแน่นอนจากการสืบสวนสอบสวนเรื่องนี้แหละครับนำมาสู่ครอบครัวคนไทยอีก3คนที่ก่อนหน้านี้หายตัวไปเป็นเดือน แต่ทางญาติบอกว่าตำรวจก็ไม่ได้ทำอะไรนะถ้าไม่ใช่เด็ก2คนนี้ลามไปถึงตรงนี้ก็จะไม่มีวันรู้เลยว่า3พ่อแม่ลูกหายไปไหนยังมีการบอกเนี่ยว่า3พ่อแม่ลูกเนี่ยหนีหนีหรือเปล่าเพราะหายไปพร้อมกันนะ3คนเนี่ยหนีหนีหรือเปล่าถึงขนาดนั้นเลยนะไปกับกิ๊กหรือเปล่าหรือว่าทีตกบ่อจระเข้นั่นน่ะนึกออกไหมครับซึ่งตอนนี้ทุกอย่างมันเปิดออกมาถามว่าเรื่องนี้คุณผู้ชมมันสะท้อนอะไรหลายอย่างในสังคมนะครับมันสะท้อนถึงขั้นตอนตั้งแต่อยู่ในเรือนจำว่าการคัดกรองในการปล่อยนักโทษออกมาเขามีขั้นตอนที่ทำถูกต้องทุกอย่างหรือเปล่าผมไม่รู้เดี๋ยวจะหาว่าผมไปชี้นิ้วด่าใครไม่ใช่ถูกต้องไหมครับแต่ผมไม่รู้ไงว่าขั้นตอนในการคัดกรองจะต้องมีนักจิตวิทยาหรือเปล่ามาวิเคราะห์ว่าไอ้คนนี้มันควรที่จะปล่อยออกไปหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยผมอันนี้ขั้นตอนต้องมีอาจารย์ช้างให้ข้อมูลได้ไหมฮะว่าปกติเขาทำกันยังไงผมเข้าใจว่าไม่ได้เป็นตัวแทนกรมราชทัณฑ์นะฮะแต่ว่าคือด้วยความที่ณปัจจุบันนี้เนี่ยประเทศไทยเรามีกฎหมายนะครับคือพระราชบัญญัติมาตรการป้องกันการกระทำความผิดซ้ำโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับคดีอาชญากรรมทางเพศและอาชญากรรมที่เกี่ยวกับชีวิตนะครับรวมถึงในเรื่องของการเรียกค่าถ่ายนะครับกรณีเหล่านี้เนี่ยจะเป็นสิ่งที่ต้องบูรณาการหลายภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกระทรวงยุติธรรมนะครับของราชทัณฑ์สำนักงานตำรวจแห่งชาติปกครองและกรมสุขภาพจิตนะครับจะมีมาตรการในการที่จะป้องกันไม่ให้ผู้ที่กระทำความผิดเนี่ยกลับไปก่อเหตุซ้ำเพราะโดยสถิติแล้วเนี่ยเราพบว่าประมาณ 1-2 ปีแรกผู้ที่กระทำความผิดคดีที่เกี่ยวกับอาชญากรรมทางเพศและการใช้ความรุนแรงเนี่ยมักจะมีการก่อเหตุซ้ำและในกรณีนี้เนี่ยก่อนที่จะปล่อยนายป๋องเนี่ยออกมาก็มีการพิจารณาและเขาเนี่ยเข้าข่ายที่ต้องถูกควบคุมด้วยมาตรการนี้แต่เพียงแต่ว่าโดยคำสั่งศาลเนี่ยไม่ได้มีการสั่งให้ติดกำไร EM เหมือนที่เมื่อสักครู่นี้เราคุยกันว่าในช่วงเวลาก่อเหตุกรณีพี่น้องรัสเซียเนี่ยประมาณช่วงตี 4ถ้าติดกำไร EM เนี่ยรับรองว่ามัน alert แจ้งเตือนแน่ว่าบุคคลคนนี้เนี่ยทำผิดเงื่อนไขออกจากพื้นที่ถูกต้องนะซึ่งถ้ามีการเตือนแบบนั้นมันก็อย่างน้อยมันเป็นการป้องปรามนิดนึงแต่ผมคิดว่าไอ้เรื่องนี้มันก็เป็นปัญหาอย่างหนึ่งเพราะว่าในเรื่องของการความขาดแคลนถ้านักโทษทุกคนที่ถูกปล่อยออกมาเนี่ยทุกคนจะต้องมีการติดกำไร EM ติดตามตัวตลอดเนี่ยมันต้องใช้งบประมาณอีกเท่าไหร่คืออยู่ในคุกก็เป็นภาระนึกออกไหมครับว่าปัจจุบันนี้เรามีงบประมาณค่าใช้จ่ายที่จะต้องดูแลนักโทษต่อ1คนเนี่ยปีหนึ่งหลายหมื่นนะครับแล้วถ้าปล่อยออกมาเนี่ยยังต้องไปนั่งติดกำไร EM แล้วยังต้องมีเจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับไปทำการตรวจนะครับคอยมอนิเตอร์คอยมอนิเตอร์ตลอดจะใช้คนที่ไหนใช้งบยังไงใช่ครับก็งบคอร์รัปชันไงครับที่เขาคอร์รัปชันกันไปทั่วบ้านทั่วเมืองครับที่เขากล่าวหาว่ามีการคอร์รัปชันกันนะครับใช่ไหมฮะเอางบคอร์รัปชันถ้าลดคอร์รัปชันได้ที่เขาบอกกันตอนที่รณรงค์หาเสียงเลือกตั้งครั้งล่าสุดนะครับที่เขาบอกถ้าสามารถที่จะลดคอร์รัปชันได้ลงมาเนี่ยงบประมาณแผ่นดินจะเพิ่มขึ้นเป็นแสนล้านบาทต่อปีเลยนะขนาดนี้เลยนะอาจารย์ช้างเพราะฉะนั้นผมตอบอาจารย์ช้างได้ครับงบมาจากตรงนี้แหละครับลดคอร์รัปชันซะเข้าการเมืองไม่ได้เข้าการเมืองผมแค่บอกแค่สะท้อนเฉยๆว่าเขาว่ากันอย่างนั้น
ครับผม พอดีผมทำข่าวไง เขาก็บอกอย่างเงี้ยว่ากันอย่างนั้น ครับ อ่ะกำไร EM ถ้ามีการติดเดี๋ยวก่อนที่จะไปที่อาจารย์เบียร์คุณหลังผมไม่แน่ใจนะว่าไอ้ขั้นตอนในการคัดกรองให้ปล่อยคนออกมามันมีขั้นตอน คือขั้นตอนมันอยู่แต่ละเรือนจำต่างกันคือเรือนจำเล็กเรือนจำกลางเรือนจำใหญ่ต่างกันอย่างผมอยู่เรือนจำใหญ่ก่อนผมพ้นโทษเนี่ยนักจิตต้องคุยกับผมว่าจะไปไหนมีญาติพี่น้องไหมนู่นน่ะมันก็จะมีส่วน นักจิตมาคุยกับเรา นักจิตมาคุยแต่ว่าถ้าเรือนจำเล็กบางทีก็คือไม่เพียงพอที่บอกเจ้าที่ไม่เพียงพอนักจิตบางทีบางเรือนจำสมัยก่อนตอนป๋อมาไม่รู้มีนักจิตหรือเปล่าก็ไม่รู้หรือแค่เอาเจ้าหน้าที่ด้วยกันมานั่งคัดกรองมานั่งคุยอะไรอย่างเงี้ยมันต้องดูว่าเขาพ้นโทษมาจากเรือนจำไหนคือเรือนจำมันมีทั้งหมด143แห่งแต่ละเรือนจำมาตรฐานมันไม่เท่ากันไงนึกภาพบอกว่าเรือนจำดีๆที่กรมราชทัณฑ์กำลังพรีเซนต์อยู่มันก็อาจจะมีอยู่แค่10เรือนจำเป็นเรือนจำที่ดีสามารถสร้างอาชีพสร้างงานได้แต่เรือนจำเล็กๆล่ะเรือนจำท้องถิ่นล่ะเรือนจำอำเภอล่ะก็คือผมไปมาหมดแล้วผมก็เห็นว่าแต่ละเรือนจำมันต่างกันมันก็ขึ้นอยู่ว่าเขาเนี่ยพ้นโทษจากเรือนจำไหนและเจ้าที่ทางเรือนจำนั้นเป็นคนคัดกรองเขาดูแลเขาอะไรอย่างเงี้ยอย่างผมแนะนำอย่างป๋องเนี่ยคดีแบบนี้คดีสะเทือนขวัญออกข่าวขนาดนี้เขาต้องอยู่เรือนจำใหญ่ต้องส่งไปเรือนจำซูเปอร์แม็กซ์สามารถตรวจสอบได้ให้เขาอยู่อย่างเข้มงวดมากกว่านักโทษทั่วไปอันเนี้ยมันจะดีแล้วเหมือนกับเรารู้แล้วไงวันนี้เรารู้แล้วเขาทำแบบนี้เราสามารถจะดูแลเขาได้อย่างเต็มที่แต่ไปปล่อยปละละเลยเขาอยู่เหมือนเดิมตามระบบมันก็ไม่ได้อย่างเงี้ยกรมราชทัณฑ์อาจจะออกรีแอคมาก็ได้ว่าโอเคเราให้ป๋องอยู่ซอยนะขังนะทำอย่างนี้เป็นอย่างนี้นะมันก็เป็นไปได้ไหมฮะที่ป๋องมันก็คงคิดว่าเอ้ยก็ไม่มีอะไรกูทำก่อเหตุมาเรียบร้อยแล้วสุดท้ายกูกลับเหมือนกลับบ้านอ่ะก็คือเขาจะคิดอย่างนี้ได้ไหมคนอย่างเงี้ยบอกเอ้ยยังไงก็เข้าไปเรือนจำก็เหมือนกลับบ้านอ่ะเป็นไปได้แต่เขาอาจจะรู้สึกว่าคดีรอบนี้คดีเขาหนักขึ้นถ้าเกิดเขากลับเรือนจำที่เดิมเขาจะมีมองความรู้สึกเหมือนก่อนปล่อยออกมาว่าเรือนจำอาจจะเป็นแบบนั้นงั้นเราต้องเปลี่ยนอย่างเงี้ยเปลี่ยนให้เขาเนี่ยถูกปกครองแบบเข้มข้นมันทำได้เพราะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยยังทำได้กับนักโทษเกเรผิดวินัยเรือนจำทำได้เลยทำไมนักโทษแบบนี้ทำไม่ได้อะมันทำได้ให้เขารู้สึกว่าอยู่แล้วโอ้โหเราขังซอยมาเราเคยอยู่ซูเปอร์แม็กอะไรเงี้ยเรารู้มันทุกข์ทรมานแค่ไหนมีนักโทษเกเรหลายคนติดซูเปอร์แม็กออกมากลับตัวเลยอ่ะผมยกตัวอย่างแอลโอรสเนี่ยที่ว่าแรงๆเนี่ยออกมากลับตัวเลยเจอซูเปอร์แม็กเข้าไปอ่ะเพราะว่ามันทุกข์ทรมานแล้วมันทำให้เกิดความจิตใต้สำนึกเวลาอยู่คนเดียวเริ่มคิดเริ่มสำนึกผิดมันเป็นไปได้แต่เขาจะมาอยู่สบายเหมือนปะปนกับนักโทษทั่วไปไม่ได้เดี๋ยวก่อนนะคำพูดของคุณหลังนี่ทำให้ผมคิดถามต่อเลยนะไม่ได้ถามเพื่อที่จะกวนแล้วให้ทัวร์ลงนะแต่ถามว่าแล้วคุณคิดว่าคนอย่างป๋องเนี่ยเข้าไปอยู่ซูเปอร์แม็กซ์เขาจะกลับตัวได้เหรอกลับตัวได้ไม่รู้แต่เขาควรอยู่ระยะยาวๆแล้วก็ว่าไปตามกระบวนการจะประหารหรือไม่ประหารอีกเรื่องหนึ่งแต่ละวันที่เขาอยู่เนี่ยจนกว่าจะไปถึงวันตัดสินน่ะเขาไม่ควรอยู่เหมือนนักโทษปกติทั่วไปเขาต้องอยู่ยากกว่านักโทษปกติทั่วไปอันนี้เคยเห็นด้วยอาจารย์เบียร์ตัดภาพกลับมาที่อาจารย์เบียร์คิดว่าคนอย่างป๋องสามารถที่จะเปลี่ยนได้ไหมพระพุทธเจ้าท่านว่ายังไงกับคนที่แบบว่าเลวร้ายที่สุดบนโลกใบนี้ยังมีโอกาสที่จะกลับมาเป็นคนดีได้ไหมในมุมของพระพุทธศาสนาเลยกลับได้มันกลับได้หมดแล้วแต่เราไม่รู้ไงว่าเขาจะกลับหรือไม่กลับมันขึ้นอยู่กับกมลสันดานของแต่ละคนในสมัยพระพุทธการองคุลิมานฆ่าคนตั้ง999 ศพยังบรรลุเป็นพระอรหันต์ได้เลยยังไปบวชเป็นอยู่ในสาวกของพระพุทธเจ้าแต่ก็ต้องรับผลนะคนประชาชนเป็นบิณฑบาตแต่ละวันก็ไม่เคยได้ข้าวกลับบ้านไม่เคยได้ข้าวกลับวัดหัวแตกกลับมามีเลือดอาบตัวกลับมาทุกวันเพราะประชาชนมันลุมประชาทัณฑ์ในยุคนั้นอย่างเงี้ยเพราะนั้นต่อวันนี้มันก็ไม่ต่างกันคือคนอาจจะลุมประชาทัณฑ์แต่เราไม่สามารถรู้ได้ว่าวันหนึ่งมันจะมีโอกาสแบบนี้กับเขาเกิดขึ้นหรือเปล่าเพื่อจะไม่สามารถพยากรณ์แทนใครได้ว่าวันหนึ่งข้างหน้าเขาจะกลับตัวได้ไหมหรืออย่างที่คุณหลังบอกซูเปอร์แม็กจะสามารถเยียวยาจิตใจเขาให้มันกลับมาเป็นคนดีของสังคมกลับมาได้หรือเปล่าหรือประชาชนบางคนก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยเราควรให้มันตายไปซะอย่างที่เราคุยคุณหลังพูดเรื่องการพูดว่าการเปลืองภาษีใช่ไหมเป็นภาระเก็บภาษีการประหารชีวิตก็เปลืองภาษีนะไม่ใช่ไม่เปลืองแต่แค่มันเป็นเปลืองแบบไหนในระยะยาวระยะสั้นแต่มันเปลืองใจคนไงคนที่เขาต้องตัดสินใจฉีดยาเข้าไปอ่ะมันเปลืองใจเขาเหมือนกันนะคือเราทุกคนเราแบบเรียกร้องกระแสเฮ้ยมันตายไปประหารชีวิตไปเลยและอีกคนประหารล่ะไอ้คนนั้นทำใจหนักสุดเลยนะเพราะสุดท้ายแล้วมันก็จะรู้สึกผิดไปตลอดชีวิตว่าแม้มันเป็นหน้าที่ก็ตามแต่ใจเขาก็จะต้องรู้สึกกับสิ่งเหล่านี้ตลอดอย่างนั้นบาปไหมฮะคนที่จะเป็นคนลงมือประหารคือถ้ามีเจตนาฆ่าบาปอยู่แล้วด้วยเจตนาเพื่อฆ่าเพื่ออะไรก็แล้วแต่ถ้ามีเจตนาฆ่ามันเข้าข่ายปาณาติบาตคือปาณาติบาตมันมีองค์5ของมันว่าจะต้องบุคคลนั้นมีชีวิตรู้ว่าเขามีชีวิตเราฆ่าเขาสำเร็จคือเขาตายอย่างเงี้ยมันต้องมีองค์5ถ้าเข้าองค์5ซึ่งการประหารชีวิตมันเข้าองค์5ไงแล้วถ้าเขารู้เรื่องเนี้ยคืออาจจะเอาง่ายๆอาจจะเคยถามหลายคนที่เคยทำอาชีพเนี้ยเขาก็บอกเองว่าเขาก็รู้สึกอาจจะเคยมี FC คนหนึ่งเคย
เป็นแบบเนี้ยแล้วมาตั้งคำถาม แต่เขาไม่ได้ถึงกับแบบว่าทำประหารชีวิต แต่เขาบอกว่าบางทีเขาต้องลงโทษ ต้องทุบต้องตีต้องทำร้ายอย่างเงี้ยแต่ใจเขาไม่อยากทำแต่ด้วยหน้าที่มันจะเป็นต้องทำเขาบอกว่าเขารู้สึกอึดอัดใจแต่มันเป็นหน้าที่เขาที่ต้องทำอย่างเงี้ยแล้วมันกลายเป็นเหมือนเราไปโยนให้ภาระให้กับคนคนนี้ที่ต้องแบกภาระของการประหารชีวิตไว้ที่คนคนนี้ซึ่งโอเคเราอยากให้เขาตายซึ่งอาจารย์มองว่ามันก็สมเหตุสมผลกับความเป็นจริงในโลกนี้ที่เมื่อเขาทำลายชีวิตคนขนาดนี้มันเป็นความไม่ปลอดภัยของสังคมแต่เราก็ต้องกลับมาดูตามความเป็นจริงว่าอย่างที่คุณหลังพูดว่าเอาไปติดซูเปอร์แม็กเลยซึ่งอาจารย์เคยเข้าไปบรรยายในเรือนจำที่มีซูเปอร์แม็กนะแต่ไม่ได้เข้าไปในซูเปอร์แม็กเพราะว่าเราบรรยายอยู่รอบนอกแล้วก็เข้าไปซึ่งเขาก็รัดกุมมากซึ่งอย่างที่หลังบอกว่าโทษมันค่อนข้างแรงอีกอย่างหนึ่งเราจะเอาเข้าไปเรือนจำทั่วไปแน่นอนมันไม่พอเพราะจะเคยคุยกับผบ.เรือนจำบอกว่าไม่พอต่างประเทศเนี่ยเขายังให้งบประมาณกับเรือนจำเนี่ยมากนะมากกว่าเราเยอะของเราเนี่ยต่ำเตี้ยเลี่ยดินมากกับงบประมาณในการให้ในเรือนจำมันก็เลยทำให้คู่ต้องหาคดีเหล่านี้หลุดออกมาซ้ำๆเพราะนั้นตอนนี้เรามาแก้ปัญหาที่ปลายน้ำเราควรจะกลับไปแก้ปัญหาที่ต้นน้ำควรจะกลับไปใส่ใจเรื่องเรือนจำเยอะคือเพราะนั้นเรามาเย้ยวๆกันว่าให้ประหารลองกลับไปเย้ยวๆกันแล้วบอกว่าให้ไปดูแลเรื่องเรือนจำกันมากขึ้นไหมลองลุกฮือขึ้นไปดูระบบมันหน่อยให้ไปบีบให้งบประมาณมันเยอะขึ้นไหมเขาจะได้มีหน่วยงานเข้ามาเกี่ยวข้องกลับมาทำอะไรคือกลับไปแก้ที่ต้นเหตุดีกว่าเพราะสุดท้ายแล้วต่อให้ประหารในคนแบบนี้ไปแล้วจะรู้ได้ไงว่ามันมีอีกกี่คนล่ะที่ตำรวจยังหาไม่เจอที่มันอาจจะไปมีฆ่าคนตายไว้อันเนี้ยที่หลุดออกมาจากคุกแต่ยังตรวจสอบไม่เจอยังจับไม่ได้มันมีกี่คนล่ะเพราะฉะนั้นสุดท้ายการตายแบบเนี้ยมันจะตายสักกี่คนมันก็ยังไม่จบหรอกอันนี้มันเป็นคดีเดียวที่เราค้นพบหรือเจอแต่มันอาจจะมีอีกหลายคดีที่ซุกอยู่ใต้พรมมีคนโดนล่าโดนซุดแล้วก็อย่างที่คุยกันในข่าวเมื่อกี้เนี่ยว่ามันมีนายใหญ่มีแบ็คหลังตำรวจสั่งให้หนีแล้วมันจะมีคนยังหนีอยู่ล่ะอย่างที่คุณหลักบอกว่าใครติดคุกคือคนแพ้ใช่ไหมแล้วมันมีคนชนะอยู่ในโลกสังคมปัจจุบันล่ะเราก็ยังไม่ปลอดภัยอยู่ดีนะเพราะฉะนั้นเราควรที่จะเข้าไปดูแลเรื่องงบตัวนี้จริงจังดีกว่าเพราะที่ผ่านมาอย่างอาจารย์เข้าไปบรรยายเนี่ยทุกผบ.พูดว่าไม่พอที่นี่ไม่พอนักโทษมากกว่าอะไรมามันเยอะกลับไปแก้ที่ต้นเหตุดีกว่าหนึ่งในต้นเหตุเอาแบบตรงๆนะไหนๆจะคุยกันแล้วก็คือคนที่มันล้นคุกถ้าพูดถึงเรือนจำพี่หลังก็พูดเองว่าคนมันล้นคุกต้องไหมเจ้าหน้าที่ไม่พอนักโทษเยอะเหลือเกินแล้วถ้าไปดูเปอร์เซ็นต์ของคนที่อยู่ในคุกอะครับอาจารย์ช้างเคยมีการทำวิจัยหรือเปล่าว่าแพะที่เข้าไปอยู่ในคุกเนี่ยมันจำนวนกี่เปอร์เซ็นต์ผมไม่รู้แต่ถ้าสมมุติเราไม่เอาแพะเข้าไปล่ะซึ่งผมเชื่อว่ามีไม่น้อยนะพี่หลังเอาตรงๆพี่พูดกันแบบโอเปิ้ลหนักเนอะว่าคุยกันแบบเพื่อนอะครับผมว่าน่าจะลดจำนวนคนที่แออัดลงไปได้เยอะแล้วก็เอาคนที่อยู่ในคุกจริงๆเข้าไปอยู่ในนั้นก็เกิดคำถามต่อมาแล้วแพะเข้าไปอยู่ในนั้นได้ไงล่ะแล้วใครจับแพะเข้าไปอยู่ในนั้นนะโทษนะครับด้วยความเคารพต้นน้ำก็เป็นส่วนหนึ่งผมว่าในยุคนี้นะครับต้นน้ำคือผมเวลาความหมายของต้นน้ำของคนซุยของความยุติธรรมคือตำรวจถูกต้องครับถึงต้องปฏิรูปตำรวจกลับมาเรื่องของปฏิรูปตำรวจอีกใช่หรือเปล่าอาจารย์ช้างก็จริงอย่างที่คุณถิ่นพูดครับคือผมมองว่าในยุคนี้เนี่ยมันก็คงหมดสมัยของการจะใช้ตัวชี้วัดนะครับว่าผลงานคือการจับกุมคดีได้เป็นจำนวนมากนะครับแต่ผมว่าวันนี้เนี่ยตำรวจเราเองก็ปรับเปลี่ยนวิธีการไปเยอะแล้วเนื่องจากว่าเรามีในเรื่องของการใช้นิติวิทยาศาสตร์แล้วก็ว่ากันที่พยานหลักฐานนะครับแล้ววันนี้เนี่ยทั่วบ้านทั่วเมืองเรามันมีกล้องวงจรปิดดังนั้นเนี่ยการที่ตำรวจจะจับใครสักคนหนึ่งในแต่ละคดีเนี่ยมันต้องมีหลักฐานเพียงพอที่จะทำให้เชื่อได้ว่าผู้นั้นกระทำความผิดจริงดังนั้นเนี่ยผมว่ามันหมดสมัยแล้วกับในเรื่องของการจับแพ้เพื่อเอาผลงานหรือต้องการจะปิดคดีเพื่อตอบข้อซักถามทางสังคมว่าทำไมคดีนี้ยังปิดไม่ได้ทำไมผู้ต้องหายังลอยนวลอะไรลักษณะแบบนี้ผมว่าวันนี้เนี่ยตำรวจเริ่มที่จะใช้เทคโนโลยีใช้เครื่องมือในการพิสูจน์ว่าผู้กระทำความผิดที่จับกุมเนี่ยต้องทำความผิดจริงๆมีพยานหลักฐานรองรับว่าสนับสนุนว่าเขาเนี่ยเป็นผู้กระทำความผิดเพิ่งเริ่มยุคนี้ครับยุคที่เทคโนโลยีเริ่มเข้ามามีบทบาทแต่ก่อนหน้านี้อาจารย์ช้างด้วยความเคารพกี่สิบปีแม้แต่ยุคสมัยของคุณหลังถ้าถามคุณหลังเนี่ยก็คงรู้สึกว่าในวันนี้เนี่ยมันก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปตามยุคตามสมัยแต่ถ้าในยุคก่อนเนี่ยที่เทคโนโลยีมันไม่ได้มีผลนะครับกับชีวิตของมนุษย์แบบทุกวันนี้เนี่ยมันอาจจะมีในเรื่องของการจับแพะหรือการที่ไม่มีพยานหลักฐานเพียงพอแต่จำเป็นที่จะต้องปิดคดีหรืออะไรทำนองนี้ผมเชื่อว่ามีแต่ในปัจจุบันเนี่ยเป็นไปได้ยากแล้วครับเพราะว่าในเรื่องของการต่อสู้คดีคนก็รู้กฎหมายมากขึ้นนะครับมีทนายหรือมีนักเคลื่อนไหวนะครับเพื่อสิทธิเสรีภาพอะไรต่างๆเนี่ยออกมาต่อสู้ดังนั้นเนี่ยตำรวจจะทำอะไรในลักษณะแบบที่ว่าเนี่ยก็ทำได้ยากที่ผมพูดประเด็นนี้คุณผู้ชมไม่ใช่แล้วนะคุณหลังอาจารย์ช้างอาจารย์เบียร์ครับพ
ราะสุดท้ายเคสแบบเนี้ยเดี๋ยวถึงเวลานะเปลี่ยนแค่ชื่อคนก่อเหตุ เปลี่ยนแค่ชื่อคนเสียชีวิต เปลี่ยนแค่ชื่อตำรวจหรือใครก็แล้วแต่พล็อตเรื่องคล้ายๆเดิม เดี๋ยวมันก็จะมี ป๋องสอง ป๋อง คือ สาม มันไม่ใช่เคสแรกนะที่เป็นลักษณะแบบเนี้ยคุณหลังนึกออกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมองกลับมาว่าสุดท้ายเนี่ยปัญหามันอยู่ที่ตรงไหนแก้ที่ต้นเหตุ ครับ เราต้องการแก้ที่ต้นเหตุ เราถึงคุยประเด็นนี้ขึ้นมา แต่คุณหลังมองไงครับว่ามันต้องแก้ที่ต้นเหตุอย่างไรหรือมีความคิดเห็นยังไงในประเด็นนี้เพราะไม่งั้นมันก็จะมีป๋อง2ป๋อง3ป๋อง4ป๋อง5ซึ่งก่อนหน้านี้มันจะมีก่อนป๋องชื่ออะไรนะ เยอะ ที่ แยะ เป็นนักฆาตกร ตั้งแต่เกมตั้งแต่อะไรเยอะแยะสมคิด สมคิดเนี่ยมันก็จะมีอย่างนี้ตลอด คือถามว่าไปแก้ที่ต้นเหตุมันพูดง่ายนะ แต่ว่ามันยากมากอะสำหรับผมนะผมว่ามันยากมากด้วยระบบมันเป็นแบบนี้อ่ะอย่างเงี้ยวันเนี้ยมันปลายเหตุแล้วป๋องไปอยู่ในเรือนจำแล้วมันอยู่ในพื้นที่ควบคุมเล็กผมว่าควรจะเข้มข้นในกฎหมายกับเขาอย่างยกตัวอย่างก็ได้ครับคดีแบบนี้ฮะถ้าพูดถึงประหารสำหรับผมเนี่ยผมเห็นด้วยนะผมเห็นด้วยนะ5 ชีวิตกับ1 ชีวิตผมเห็นด้วยตัวผมนะครับแต่ถ้าเกิดจะตัดสินเขาเนี่ยโทษเขาต้องสูงมากพออย่างเช่นตลอดชีวิตเลยตลอดชีวิตไปเลยไม่ได้ว่าลดโทษไม่ได้อะไรเพราะคดีเขาร้ายแรงแบบนี้คือต้องเอาให้หนักนะฮะอย่างน้อยมันก็เป็นอีก1 เคสเพื่อให้คนเห็นว่าถ้าเกิดทำสิ่งแบบนี้มันโดนหนักจะได้ไม่เรียนแบบถ้าเกิดมีทำอย่างนี้ซ้ำๆผมว่าคนก็กลัวคุกนะฮะอย่างเช่นถ้าตัดสินมา50 ปีต้องติดครบเลยอ่ะไม่มีอภัยโทษไม่ได้ว่าลดไม่ให้อะไรเลยเข้าอายุ50ติดปี50ออกมาความชราก็เกเรไม่ได้แล้วคือกฎหมายมันต้องเข้มอะฮะงั้นวันนี้ผมอยู่ในเรือนจำมาผมรู้ผมติดคุกหลายรอบผมรู้ไงสมมติผมโดนจับมาในคดีรอบที่2ให้ผมมีใบแดงนี่หว่าคุยขอโทษนะครับในอดีตผมถามผมจ่ายตำรวจได้ไหม20,000 บาทไม่ต้องฟ้องใบแดงเข้าไปถ้ากับผมรอบแรกไม่ต้องเพิ่มโทษแต่จังหวะตำรวจไม่เอาไงผมเลยโดนเพิ่มโทษจาก7 ปีเป็น 10 ปีคือพอเราติดคุกนานๆเข้าเราจะรู้ไงเราอยู่ในคุกเราเกเรก็จริงแต่เราต้องทำตัวดีให้เจ้าหน้าที่เห็นพอทำตัวดีเราได้ชั้นได้บรรลดได้พ้นโทษออกมาเร็วคือเราเนี่ยทำพฤติกรรมดีแต่ไม่ได้สำนึกอันนี้แรงที่ตรงๆเลยนะเยอะเลยฮะก็คือทำพฤติกรรมดีคนนี้เป็นคนดีเรารู้ระบบใจแล้วปล่อยออกมาเรารู้ระบบไงให้ต้องทำตัวแบบนี้เดี๋ยวเจ้าที่จะมองว่าเราดีนี่นั่นแต่เบื้องลึกเบื้องหลังเราเลวอยู่ในใจอ่ะผมเป็นแบบนี้นั่น7-8 รอบอ่ะเรารู้ระบบไงเหมือนผมติดศาลเด็กครั้งที่3ครั้งที่4ศาลเด็กเนี่ยเจ้าที่ศาลเนี่ยเวลาตัดสินเนี่ยเขาไม่ได้ตัดสินตามมาตราเขาดูพฤติกรรมเราผมก็ตีหน้าเศร้าเราขับเท็จเลยร้องไห้กลัวแล้วครับอยากกลับไปอยู่กับพ่อศาลตัดสินปล่อยตัวออกมาผมไม่กลับบ้านเลยไปเสพยาต่อนี่มันคือความเป็นจริงของระบบข้างในคุกจริงๆผมว่ากรณีของนายป๋องเนี่ยก็น่าจะคล้ายๆกันเพราะว่าจะเห็นได้ว่าภาพในตอนจับกุมเขาบอกเขายอมแล้วเขาเกมแล้วแต่นั่นคือเขาสารภาพจากความสำนึกผิดหรือว่าจำนนต่อหลักฐานหรือไปโดนอะไรมาเพราะเห็นว่าหน้าตาปูดบวมไม่รู้เดินสะดุดขาตัวเองหรือเปล่าอันนี้พูดขำๆเนี่ยแต่อันนี้จะไปโทษตำรวจก็ไม่ได้เพราะว่าตามพรบป้องกันการอุ้มหายทรมานเนี่ยก็มีการบันทึกภาพไว้ตลอดเขาต้องติดกล้องครับโอ้ยคุณหลังพูดแบบไม่อายนะแสดงละครด้วยแสดงละครตีหน้าเศร้าแต่หน้าทุกวันนี้เยอะแยะในคุกก็เยอะแยะเป็นแบบนี้เราใช้ชีวิตอยู่วนเวียนอยู่คนคุกเรารู้มันเป็นการเรียนรู้เขาต้องทำทุกอย่างเพื่อเขาได้พ้นโทษได้เร็วที่สุดไม่มีใครอยากอยู่คุกก็แสดงว่าไม่สำนึกอะไรเลยออกมามันก็ต้องมีระบบในการดูแลค่อนข้างเข้มข้นไงเฉพาะกลุ่มแสดงว่าการแสดงละครนี่บางทีอาจจะแสดงเป็นปีๆก็ต้องแสดงฮะไม่ใช่ปี 4-5 ปีเขาก็แสดงเพื่อได้พ้นโทษคุณหลังก็เลยแนะนำว่าถ้าโดนลงโทษก็เอาให้เต็มแม็กไม่ต้องอย่างเช่นสมมติคดีเล็กๆน้อยๆก็ว่าไปตามกระบวนการคดีใหญ่ๆแบบนี้มันก็ต้องเข้มข้นในการดูแลเขาถูกไหมฮะอาจารย์เบียร์ฟังเลยไงคือแสดงละครแสดงหลายๆปีเพื่อที่จะให้เขารู้สึกว่าผมสำนึกแล้วแต่จริงๆในใจที่คุณหลังพูดนี่ตรงมากนะกูไม่สำนึกหรอกแต่กูอยากออกจากคุกนี่เราพูดจากจริงๆคือประสบการณ์คือผมเป็นคนนั้นไงแต่คุณเปลี่ยนไงผมมาสำนึกตอนสุดท้ายตอนผมไม่เหลือใครแล้วอะไรอย่างเงี้ยคุณมีจุดเปลี่ยนของคุณไงก็คือทำในศาสนาที่อาจารย์เบียร์บอกคือผมดันเห็นแสงสว่างก่อนถ้าไม่เห็นทุกวันนี้ผมอาจจะอยู่ในคุกก็ได้ตายในคุกไปแล้วก็ได้อาจารย์เบียร์มันก็เป็นสัจธรรมความจริงที่มันทุกคนมันต้องยอมรับอย่างเรากำลังพยายามจะยัดเยียดกันว่าอย่างเนี้ยเราคุยกันวันนี้คนก็จะบอกว่าเอ้ยเนี่ยเข้าข้างคนทำผิดหรือเปล่าจะพยายามหลีกเลี่ยงไม่ให้เขาประหารชีวิตหรืออะไรจริงๆมันไม่ใช่แต่เรากำลังคุยกันตามหลักความเป็นจริงกฎหมายถ้าสุดท้ายแล้วมันจะต้องประหารชีวิตต่อให้เราแสดงความเห็นแค่ไหนมันคือกฎหมายไงกฎหมายถ้าบอกต้องประหารมันก็ต้องประหารต่อให้มีคนห้ามแค่ไหนมันก็ห้ามไม่ได้มันก็เป็นไปตามกฎหมายแต่เราคุยกันเขาเรียกว่าเราวิพากษ์วิจารณ์เราถกเถียงกันตามความเป็นจริงอย่างอาจารย์พูดเนี่ยอาจารย์พูดตามหลักความเป็นจริงความเป็นจริงคือมันต้องกลับไปดูต้นเหตุที่ระบบ
แล้วก็ต้นเหตุของคุณธรรมจริยธรรมของแต่ละคน เพราะมันเกิดจากคนเนี่ยขาดคุณธรรม แต่แน่นอนอย่างที่คุณหลังบอกว่าชีวิตจริงอ่ะชีวิตจังคือมันไม่ใช่ว่าทุกคนมีคุณธรรมไม่ใช่ทุกคนมีความละอายชั่วกลัวบาปซึ่งมันเป็นเรื่องปกตินั่นก็คือสัจธรรมที่เราพยายามวางเกณฑ์แบบไหนแต่คนไม่เดินตามเกณฑ์นี่คือเรื่องปกติมีกฎหมายแต่คนเดินแหกกฎหมายมีกฎแห่งกรรมคนก็ยังเดินกฎแหกกฎแห่งกรรมเพราะมันขาดความละอายชั่วกลัวบาปแต่วันนี้เราต้องกลับมาอยู่บนความเป็นจริงความเป็นจริงคือเราไม่ได้เอาทุกอย่างตามกระแสหรือความรู้สึกของเราเราไล่เห็นอะไรเหตุการณ์เราพยายามบอกว่าประหารมาเลยประหารมาเลยแต่อาจารย์ก็ยังไม่เห็นมีใครโดนประหารนะน้อยมากที่จะโดนประหารหรือเคยเห็นครั้งเดียวมั้งอาจารย์เคยเห็นครั้งเดียวมั้งในชีวิตตัวเองก็ยังไม่เคยเห็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราพยายามพูดนั่นมันคือกฎหมายไงดังนั้นเราพยายามเอาบอกว่าเฮ้ยต้องประหารเอาความสะใจของตัวเองเป็นที่ตั้งเรารู้สึกว่ามันต้องแลกด้วยชีวิตถูกมันก็ใช่ตามหลักความเป็นจริงที่เรารู้สึกว่ามันยากที่จะกลับไปแก้กระบวนการแต่เราต้องกลับมาดูตามความเป็นจริงด้วยว่ากระบวนการของกฎหมายว่าไงถ้ากระบวนการว่าสมควรแก่การประหารก็ประหารถ้ากฎหมายว่ายังไม่สมควรแก่การประหารก็ต้องว่ากันตามกฎหมายมันจะบอกว่าอาจารย์บอกว่าห้ามประหารเท่ากับอาจารย์ปกป้องอีกคนที่ทำผิดมันก็ไม่ใช่ไงอาจารย์แค่พูดตามหลักเกณฑ์ที่ถูกต้องเราต้องอยู่บนพื้นฐานของความเห็นที่ถูกต้องไม่ใช่ความเห็นของความรู้สึกตัวเองเพราะนั้นคนที่จะบอกว่าประหารมันก็แค่ความเห็นตัวเราอีกคนที่ปกป้องก็บอกอย่าไปประหารมันเลยเป็นสิทธิมนุษยธรรมมันก็เป็นความเห็นทั้งสองฝ่ายนี่คือความเห็นทั้งคู่ไม่มีใครถูกไม่มีใครผิดเลยเพราะมันเป็นแค่ความเห็นกระบวนการอยู่ที่ศาลจะตัดสินลงโทษยังไงเป็นไปตามกระบวนการของกฎหมายงั้นผมมีคำถามหนึ่งอาจารย์คิดว่าการประหารชีวิตมันจะทำให้คนกลัวมากขึ้นแล้วลดการกระทำรุนแรงขนาดนี้ได้ไหมหลายประเทศก็มีกฎหมายการประหารชีวิตแต่หลายประเทศก็มีคนยังมีคนฆาตกรรมการตายมันเราความรู้สึกเรารู้สึกกลัวไงความรู้สึกเรามันกลัวไงเฮ้ยคนตายซ้ำๆมาเรากลัวแต่คำถามคืออีคนที่ทำชั่วมันจะกลัวเหรอถ้ามันกลัวแล้วมันจะมีการฆาตกรรมในโลกนี่แหละคำถามไม่ว่าจะเป็นอะไรยังไงสุดท้ายมันก็เดือดสุดเหตุแต่อย่างที่บอกแล้วจะบอกว่าสุดท้ายมันก็เป็นไปถ้าคนรู้สึกร้ายอย่างเรามันมีความละอายพอเวลามันบอกว่าเอ้ยประหารเราก็จะรู้สึกกลัวแต่อีกคนที่มันไม่ได้กลัวความตายอ่ะมันสามารถฆ่าคนอื่นได้มันจะมากลัวความตายเหรอคำถามแปลว่ามันพร้อมอยู่แล้วไงก็จริงอย่างนี้คุณผู้ชมครับจีนอเมริกาสิงคโปร์มีโทษประหารชีวิตนะฮะและใช้กับคดีอะไรบ้างทีมงานของเราไปสืบค้นในเว็บไซต์ Death Penalty Information Center นะครับซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่รวบรวมข้อมูลวิเคราะห์แล้วศึกษาวิจัยเกี่ยวกับโทษประหารชีวิตมานานกว่า30ปีนะครับปรากฏว่าเขาบอกงี้สหรัฐอเมริกาปกครองในรูปแบบของสหพันธรัฐทำให้อเมริกามี Federal Law ก็คือกฎหมายที่ใช้กันทั่วประเทศและแต่ละรัฐในสหรัฐอเมริกาก็สามารถบัญญัติกฎหมายแยกออกมาได้เรียกว่า State Lawโดยในสหรัฐอเมริกามี27รัฐจากทั้งหมด50รัฐนะครับที่ยังมีโทษประหารชีวิตอยู่ซึ่งจะใช้กับคดีที่มีผู้เสียชีวิตและในแต่ละปีนะครับขออภัยนะปีที่แล้ว2568สหรัฐอเมริกามีการประหารชีวิตนักโทษไปทั้งหมด47รายนะฮะปีที่แล้วนะครับส่วนจีนทางองค์กร Amnesty International เปิดเผยว่าประเทศจีนเป็นประเทศที่มีการประหารชีวิตมากที่สุดในโลกแต่จีนเก็บตัวเลขการประหารชีวิตเป็นความลับของรัฐนะครับโดยคาดการณ์ว่ามีการประหารชีวิตนักโทษเนี่ยหลายพันคนต่อปีนะฮะของจีนแล้วล่าสุดนะครับคุณผู้ชมก็ทางจีนก็มีการโทษประหารชีวิตพวกแก๊งคอร์เซนเตอร์พวกสแกมเมอร์ไปนะครับอันนั้นอ่ะพอปุ๊บเสร็จปุ๊บเราหายไปเลยแล้วเดี๋ยวเขาจะมีปัญหาของเขาต่อไปนะครับคุณผู้ชมส่วนสิงคโปร์เองก็ยังคงใช้โทษประหารชีวิตด้วยวิธีแขวนคอนะครับโดยมีการบังคับใช้ในคดีฆาตกรรมและคดียาเสพติดบางประเภทตามที่กฎหมายกำหนดโดยโทษประหารชีวิตล่าสุดของสิงคโปร์เกิดขึ้นเมื่อวันที่16เมษายนที่ผ่านมานี้เองนะฮะ16 เมษายนที่ผ่านมานี้เองฮะกับผู้ต้องหาคดีลักลอบนำกัญชา 1,000 กับอีก9 กรัมกิโลนิด 1,000 กับอีก9 กรัมประหารชีวิตนะครับในปีที่แล้วสิงคโปร์ทำการประหารชีวิตนักโทษไปทั้งหมด17รายครับโดย15รายเนี่ยเป็นนักโทษคดียาเสพติดผมเพิ่งบอกสิงคโปร์คดียาเสพติดเขาหนักมากนะครับคนไทยเคยถูกประหารชีวิตที่สิงคโปร์ด้วยนะครับโดยในปีพุทธศักราช 2539นะครับ30 ปีที่แล้วคุณผู้ชมทางการสิงคโปร์ได้ทำการประหารชีวิตชาวไทยทั้งหมด5คนเป็นผู้ชายหลังจากถูกตัดสินว่ามีความผิดฐานร่วมกันฆ่าชาวอินเดีย2คนนี่คือประหารชีวิตที่มีข้อมูลออกมาและข้อมูลน่ารู้ก่อนที่จะพูดคุยกันต่อนิดเดียวนะครับนายป๋องอายุ43ปีเพิ่งพ้นโทษออกมาเมื่อวันที่5มิถุนายนปีนี้นะครับในคดีความผิดฐานพยายามฆ่าผู้อื่นความผิดเกี่ยวกับอาวุธปืนและความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดซึ่งก่อนหน้านี้นายป๋องจำคุกนาน7 ปี 7 เดือน 25 วัน
7 ปี 7 เดือน 25 วัน โดยกรมราชทัณฑ์ได้ออกมาชี้แจงว่าตลอดระยะเวลาการรับโทษนายป๋องไม่ได้รับการพระราชทานอภัยโทษนะครับการพักการลงโทษหรือว่าการลดวันต้องโทษใดๆทั้งสิ้นนั่นหมายความว่า7 ปี 7 เดือน 25 วันนี้ไม่มีการพักโทษไม่มีการลดวันลงโทษไม่มีพระราชทานอภัยโทษและเมื่อนายป๋องพ้นโทษศาลจังหวัดระยองก็มีคำสั่งกำหนดมาตรการเฝ้าระวังภายหลังพ้นโทษเป็นเวลา 2 ปีก็คือห้ามทำกิจกรรมเสี่ยงและให้มีการรายงานตัวต่อพนักงานคุมประพฤติทุก 3 เดือนและเข้ารับการบำบัดฟื้นฟูตามที่พนักงานคุมประพฤติกำหนดที่นายป๋องไม่ได้รับอภัยโทษเพราะเขาเคยเป็นผู้กระทำความผิดมาก่อนและต้องโทษคดียาเสพติดเลยไม่ได้รับอภัยโทษนี่คือข้อมูลล่าสุดนะฮะ7 ปี 7 เดือน 25 วันตามหมายขังและออกมาเดือน 2 เดือนเองเดือนกว่าๆครับก่อคดีแรก3 แม่ลูกด้วย3 แม่ลูกด้วยแล้วก็มาต่อด้วยอีก2 ศพชาวรัสเซียใช่ครับ5 ศพคุณผู้ชมก่อนที่ผมจะพูดคุยกันต่อมันจะมีมากกว่านี้หรือเปล่าแต่ถ้าตามไทม์ไลน์ของการจำคุกเนี่ยเท่ากับว่า7 ปีก่อนหน้านี้ที่เขาอยู่ในคุกเนี่ยเขาคงไม่สามารถออกมาทำอะไรได้ถูกต้องไหมครับแต่เขาออกมาวันที่5 มิถุนายนจนถึงวันนี้มันเป็นเวลาประมาณสักตีไป2 เดือนแต่เขาก่อเหตุก่อนนะฮะนั่นหมายความว่าออกคุกแป๊บเดียวอะประมาณสัก10 กว่าวัน20 วันฆ่าพ่อแม่ลูกแต่คำถามก็คือในระหว่างนั้นอะพ่อแม่ลูกเสร็จปุ๊บหรือก่อนพ่อแม่ลูกเนี่ยเขาฆ่าใครเพิ่มหรือเปล่าหรือหลังพ่อแม่ลูกก่อนที่จะมาเป็นพี่น้องรัสเซียเขาฆ่าใครเพิ่มหรือเปล่าสืบสวนสอบสวนกันต่อนะครับเพราะมันมีข้อมูลหลุดมาจากในฟุกบอกว่าเฮ้ยน่าจะมีศพมากกว่านั้นแต่เปลี่ยนคำให้การหลังจากโดนอัดไปเยอะๆไม่รู้เปลี่ยนเพราะอะไรยังไงผมขออนุญาตสักครู่นิดเดียวนะครับผมขอมอบของก่อนนะครับคุณผู้ชมอยากให้คุณผู้ชมยังอยู่กับเรานะฮะฟังกันต่อนะครับเดี๋ยวอาจารย์เบียร์อาจจะต้องขอตัวก่อนในช่วงนี้ผมเลยขอมอบของให้อาจารย์เบียร์ก่อนขอบคุณแล้วก็ไหนๆก็มอบแล้วมอบให้ทั้ง3 ท่านเลยนะครับขออนุญาตนะครับพี่หลังอันนี้ขออนุญาตนะครับพี่หลังครับนี่คือเม็ดอมซิงค์พลัสขอบคุณครับเม็ดอมซิงค์พลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจาก Creator Pharma มี3 สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดนะครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีนและบิวเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันเลือกไมบาซินจาก Creator Pharma หาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจาก Creator Pharma 9-60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณไมบาซินนะครับที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับขอบคุณมากๆครับไมบาซินนะครับต่อกันที่ยาดมสมุนไพรตามังกรทองจากอ้วยอันโอสถนะครับมอบให้ท่านละ1 แพ็คนะครับแต่วันนี้ขอแนะนำครับจากอ้วยอันโอสถเช่นเดียวกันก็คือยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้วยอันโอสถนะครับนี่นะครับคุณผู้ชมครับบรรเทาไข้ตัวร้อนทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วประเทศนะครับอ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้นี่คือยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้วยอันโอสถนะครับขอบคุณมากๆครับอ้วยอันโอสถที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับคุณผู้ชมครับต่อกันที่ผงปรุงรสนะครับคุณผู้ชมครับผงปรุงรสรส1นะครับคุณผู้ชมครับมีให้เลือกหลากหลายรสชาติปรุงอร่อยแน่รส1ครับไม่ว่าจะเป็นรสไก่รสหมูรสเนื้อนะครับต้มผัดแกงทอดยำหอมอร่อยได้ทันใจต้องรส1 No. 1ปรุงอร่อยแน่รส1ครับโปรโมชั่นพิเศษ1 แถม 1และโปรโมชั่นสุดคุ้มอีกมากมายครับหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee Lazada TikTok และ Gourmet Market Foodland Supermarket ทั่วไปปรุงอร่อยแน่รส1นะครับขอบคุณครับมอบให้อาจารย์เบียร์1 ถุงวางตรงนี้ได้เลยนะครับอาจารย์ช้านะครับและคุณหลังครับขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณรส1นะครับที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงครับต่อกันที่เติมความเข้มเต็มรสกาแฟนะครับด้วยกาแฟบัดดี้ดีนเอ็กซ์ตร้าเบนกาแฟดำคั่วสุดเข้มสูตรเข้มข้นนะครับที่หอมอร่อยเข้มสะใจชงดำก็อร่อยเติมนมก็อร่อยลงตัวนะครับทดลองบัดดี้ดีนเอ็กซ์ตร้าเบนหอมเข้มขมไม่เปรี้ยวในราคาคุ้มค่าเพียง129 บาทนะครับได้มากถึง165 กรัมสุดคุ้มขนาดนี้ลองได้แล้ววันนี้ที่ 7-Eleven ทั่วประเทศบัดดี้ดีนอร่อยเข้มไม่เปรี้ยวเต็มรสกาแฟขอบคุณบัดดี้ดีนนะครับขอบคุณมากๆครับอาจารย์ครับคุณหลังครับขอบคุณครับอาจารย์เบียร์ขอบคุณครับเดี๋ยวผมขอมอบอันนี้เป็นสิ่งสุดท้ายก่อนที่เราจะให้ปล่อยตัวอาจารย์เบียร์นะครับเพราะห้องน้ำที่ดีนะครับสะท้อนถึงภาพลักษณ์และรสนิยมที่ดีคุณผู้ชมครับแอปซิโรโนผลิตภัณฑ์ดับกลิ่นโถปัสสาวะชายครับที่จะเปลี่ยนห้องน้ำของคุณให้หอมสะอาดมีระดับนะครับเหมาะอย่างยิ่งสำหรับโรงแรมร้านอาหารและทุกครัวเรือนมีให้เลือกใช้ตามไม่เลือกใช้ทั้งแบบแผ่นชีตแบบก้อนและแบบแขวนนะครับคุณผู้ชมครับสร้างความประทับใจด้วยความสะอาดและกลิ่นหอมเลือกกลิ่นที่ดีกว่าให้กับห้องน้ำของท่านครับด้วยแอป Zirono หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee Lazada TikTok และ thailandpostmart.com ร้าน Thai Detergent Shop นะครับขอบคุณมากๆครับแอป Zirono มอบให้อาจารย์เบียร์2 ชิ้นนี้นะครับอาจารย์ช้าง2 ชิ้นครับขอบคุณมากๆครับและขอบคุณคุณหลังด้วยนะครับมอบให้2 ชิ้น
กินแล้วครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆนะครับผู้สนับสนุนที่ใจดีของพวกเรานะครับส่วน Bentech Tri Skin แป๊บหนึ่งฮะเดี๋ยวจัดให้นะครับจอเสริญสุดล้ำนะครับแป๊บหนึ่งฮะเดี๋ยวตรงนี้ต้องปล่อยตัวอาจารย์เบียร์ละทิ้งท้ายหน่อยครับอาจารย์เบียร์ฝากคติธรรมหน่อยเพราะว่าหลายคนก็บอกอาจารย์เบียร์ทำไมเชิญอาจารย์เบียร์มาในรายการวันนี้มันเกี่ยวข้องอะไรยังไงกับคดีนี้แต่จริงๆอย่างที่คุณหลังบอกไปว่าธรรมะแต่ว่าเป็นธรรมในศาสนาของคริสต์นะฮะแต่ศาสนาขัดเกลาจิตใจเขาที่ทำให้เขาเปลี่ยนนะฮะจากคนที่เกเรจนมาเป็นคนดีสังคมและล่าสุดก็รับรางวัลมาด้วยนะฮะอาจารย์เบียร์ฝากนิดนึงครับก็จริงๆอาจารย์ฝากเนาะเดี๋ยวคนจะเข้าใจผิดทัวร์มาลงอีกอะไรอย่างงี้ คืออาจารย์ไม่ใช่ว่าจะปิดกั้นในการที่จะไม่ให้โทษประหารชีวิตเพราะเป็นกฎหมายก็ต้องเป็นกฎหมายว่ากันไปตามกฎหมายแต่อาจารย์ไม่สามารถสนับสนุนให้คนฆ่ากันได้อาจจะทำไม่ได้ต่อให้เป็นศึกสงครามไปสงครามอาจจะก็ห้ามไม่ได้ไปพูดยุยงให้ฆ่าไม่ได้ก็ต้องพูดอยู่ในมุมที่ไม่ควรทำเพราะเป็นเรื่องของการผิดศีลเพราะนั้นจะทำได้ไม่ได้เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่สิ่งที่สำคัญคือเราต้องเข้าใจว่าคนในโลกทุกคนล้วนแล้วแต่เป็นไปตามกรรมแล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับผู้เสียชีวิตครอบครัวผู้เสียชีวิตทุกคนด้วยเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นและคนชั่วที่ชั่วอยู่ในปัจจุบันหรือจะในอดีตแล้วไม่คิดจะกลับตัวกลับใจก็ไม่สมควรที่จะอยู่ในสังคมแบบมีความสุขควรจะต้องไปอยู่ในที่ที่สมควรแก่การอยู่ตามโทสานุโทษหรือกรรมที่เขากระทำก็คือการกระทำของตัวเขาเองเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วไม่ว่าใครจะทำอะไรก็แล้วแต่ให้จำไว้ว่าทุกคนต้องได้รับผลจากการกระทำของตัวเองเสมอแต่มันจะได้รับตอนไหนมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งมันเป็นวิบากของเขามันเป็นไปตามเหตุตามผลอันนี้เรื่องของกรรมถ้าเรื่องของกระบวนการตามกฎหมายก็ต้องไปว่ากันตามกฎหมายว่ากระบวนการจะสิ้นสุดตอนไหนศาลจะสั่งยังไงก็ต้องเป็นไปตามเหตุและผลของมันเพราะนั้นก็พวกเราก็ต้องพยายามใจเย็นๆสงบนิ่งแล้วก็ดูไปตามเหตุแล้วก็ลองนำเสนอใครมีโอกาสในการไปแก้ไขกฎหมายอะไรก็ลองเข้าไปทำดูตามความเห็นที่เราสามารถทำได้แล้วมองว่ามันยุติธรรมที่สุดและจะเป็นประโยชน์ต่อสังคมที่จะปล่อยคนแบบนี้ให้ลอยนวลอยู่ในสังคมและไม่ควรอยู่เราก็พยายามผลักดันเรื่องนี้ให้มันเป็นกฎหมายที่มันชัดเจนดีกว่ามานั่งวิพากษ์วิจารณ์กันสุดท้ายมันก็กลับมาวนลูปอยู่ที่เดิมเพราะนั้นกลับไปแก้ให้เกิดประโยชน์ดีที่สุดขอบคุณมากครับอาจารย์เบียร์คอยดึงสติพวกเราในทางธรรมะนะฮะขอบคุณมากครับอาจารย์เบียร์ครับเดี๋ยวให้อาจารย์เบียร์ไปปฏิบัติภารกิจต่อเชิญเลยครับเชิญเลยครับขอบคุณมากครับอาจารย์เบียร์ครับผมครับไม่ส่งแล้วนะฮะผมส่งขอบคุณครับเดี๋ยวพูดคุยกันต่อขอบคุณคุณ1 The Oneนะฮะคุณ1 The Oneโดเนทเข้ามาในรายการนะครับคุณผู้ชมสามารถที่โดเนทเข้ามาในรายการได้นะฮะรวมถึงเป็นเมมเบอร์กับเรานะฮะพร้อมกันไปนะครับคุณผู้ชมครับแต่สิ่งที่ผมสนใจคือจากคนที่พูดอย่างไม่อายเลยบอกว่าผมอยู่ข้างในผมก็โกหกแหละตีหน้าเศร้าออกมาหนักกว่าเดิมอีกออกมาหนักกว่าเดิมอีกจนสุดท้ายคือจุดเปลี่ยนที่คุณหลังพูดผมอยากให้ขยายความตรงนี้เพิ่มเติมนะฮะว่าจุดเปลี่ยนที่ทำให้คุณเปลี่ยนจริงๆและศาสนาเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างไรเพราะผมเชื่อว่าอย่างไทยเราก็มีหลากหลายศาสนานะแต่ศาสนาพุทธเป็นหลักถูกต้องไหมแล้วแต่ความเชื่อของท่านเลยเขาจะศาสนาแล้วอะไรก็แล้วแต่สอนให้คนเป็นคนดีเท่านั้นแหละไอ้ตรงนี้มันสามารถขัดเกลาเปลี่ยนคือมันเป็นอย่างนี้ต้องยอมรับว่าตอนนั้นคริสเตียนเนี่ยมันมีกลุ่มมูลนิธิบ้านพระพรปัจจุบันก็มีอยู่คือตอนนั้นพอเราพ้นโทษมาเนี่ยเราเข้าไปอยู่ในตรงนี้มันก็มีเหมือนกลุ่มอดีตนักโทษหลายๆคนที่ต้องการสร้างอาชีพต้องการมีชีวิตที่ดีขึ้นมาอยู่ใช่ไหมฮะขออนุญาตคุณหลังขยับนิดนึงครับมาทางนี้นิดนึงพอดีมันบังหน้านิดนึงบังหน้าหล่อๆของคุณหลังเนี่ยครับผมบังมันล้มโอเคครับเสร็จแล้วเนี่ยพอเราเข้ามาอยู่ตรงนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องศาสนาคือเขาสอนเรื่องศาสนาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนิสัยเราในทางของพระเจ้าทางพระเยซูแต่ว่าเขาสร้างอาชีพควบคู่ไปด้วยแล้วเขาก็สร้างความฝันให้เราว่าให้เราสามารถอยู่ในสังคมได้ค่อยๆขัดเกลาเราไปเราใช้เวลาอยู่ที่นั่นถึง4 ปีจนเราตกผลึกคือเราอยากจะมีชีวิตที่ดีเหมือนคนปกติแล้วแต่เราต้องถูกขัดเกลานิสัยเดิมๆก่อนเพราะนิสัยในเรือนจำที่เราเอาออกมาเนี่ยมันใช้ในสังคมไม่ได้นึกภาพบอกใช่ไหมฮะมันก็พยายามปรับเปลี่ยนตัวเองแล้วที่นี่มันก็ช่วยเหลือนักโทษหลายคนเขาน่าจะช่วยมาเป็นพันๆคนแล้วที่สามารถกลับมายืนอยู่สู่สังคมได้อะไรเงี้ยมันนอกจากศาสนาแล้วเนี่ยเขามีอาชีพเขาสอนวิถีชีวิตปัจจุบันที่เราควรจะอยู่คนปกติยังไงมีสัมมาคารวะถ่อมเนื้อถ่อมตัวเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองท่าเดินภาษาทุกอย่างมันต้องถูกเปลี่ยนหมดคุณคิดว่าคนอย่างป๋องมันจะมีอะไรทำให้เขาเปลี่ยนนั้นคือตอนนี้คือกระแสของป๋องตอนนี้มันตอนนี้เราพูดไม่ได้เราไม่สามารถจะบอกว่าเขาจะกลับตัวได้ไหมอะไรได้ไหมคือเขาต้องไปรับผลก่อนอย่างผมเนี่ยผมรับผลที่การทำตัวเกเรมา 7-8 ครั้งจนครั้งสุดท้ายผมติด8 ปี 4 เดือนเนี่ยผมรู้สึกว่าผมทุกข์ทรมานมากคือทั้งชีวิตผมติดคุกตั้ง15 ปีแล้วผมมาตกผลึกในรอบสุดท้ายรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเรามีโอกาสสักครั้งสู่โลกภายนอกเราจะเลิกแล้วคือด้วยแบบนี้ด้วยฮะผมไม่เคยฆ่าใครตายด้วยพฤติกรรมของผม 8-9 รอบเนี่ยผมเป็นเด็กติดยาเสพติด
จนมันเลยเถิดจนกลายเป็นคนที่ทำคดีชิงทรัพย์ปล้นทรัพย์เพราะอะไรเพราะติดยาเสพติดไม่มีเงินซื้อแต่ผมกลับไปเรียนรู้พฤติกรรมความรุนแรงในคุกเพราะในคุกเนี่ยมันมีแต่เสือสิงกระทิงแรดใครอ่อนแอในยุคสมัยของผมก็อยู่ยากถูกทำร้ายถูกบังคับงั้นเราจำเป็นต้องทำตัวให้มันแข็งกร้าวขึ้นมาเพื่ออยู่รอดพอทำไปเรื่อยๆเข้าเนี่ยมันก็กลายเป็นเหมือนกึ่งนิสัยที่จะต้องทำพฤติกรรมแบบนี้ทุกวันมีก๊กมีแก๊งมีเหล่าและในคุกมันอยู่ลักษณะแบบนี้คนที่มีกำลังมากกว่ารังแกคนที่อ่อนแอกว่างั้นเราจำเป็นต้องอยู่ในวัฒนธรรมแบบนี้ไปเรื่อยๆจนเราเห็นสัจธรรมหลายอย่างเราเห็นคนเป็นเห็นคนตายเห็นคนลำบากเห็นพ่อแม่ของเพื่อนเสียไปเขาไม่สามารถเอาไปเผาศพได้คือพอเราอยู่นานๆเข้าเนี่ยเราเริ่มเห็นแล้วเราก็เหมือนกับจริงๆเราเป็นคนที่อ่อนแอพอเราเห็นเราก็รู้สึกสำนึกผิดในช่วงสุดท้ายเราก็คิดว่าถ้าเกิดเราได้โอกาสสักครั้งหนึ่งเนี่ยเรามีโอกาสเราจะรักษามันไว้ในจังหวะผมได้โอกาสพอพ้นโทษมาเนี่ยคนที่เป็นศาสนาคริสต์เขาหยิบยื่นโอกาสให้ผมพ้นโทษมา14 ปีแล้วย้อนกลับไป14 ปีที่แล้วเนี่ยคนในสังคมไทยไม่ได้ยอมรับนักโทษนะไม่ยอมรับอดีตโทษแม้แต่พ่อแม่พี่น้องเราบอกอย่าไปพูดมันกลับกลายเหมือนเราเนี่ยเหมือนติดคุกในใจอ่ะแต่พอเราหลุดพ้นมาเนี่ยเราก็เลยสามารถที่มายืนสู่สังคมแบบนี้ได้แต่คุณต้องได้รับโอกาสจากสังคมต้องได้รับโอกาสครับถูกไหมฮะถ้ามีโอกาสจากสังคมคุณก็ไม่สามารถที่จะกลับมายืนตรงนี้ใช่ฮะโอกาสจากสังคมข้างนอกฮะเพราะว่าสุดท้ายแล้วเราจะมีวิชาความรู้ความสามารถในคุกยังไงออกมาข้างนอกเรามีประวัติเขากลัวเราเขาไม่รับเราเขาไม่โอกาสเราก็เท่านั้นผมจะเก่งมากเลยเป็นช่างศักดิ์เป็นอะไรแต่เขารู้สึกกลัวเราไม่ให้โอกาสเราไม่ได้งานทำนั้นสุดท้ายแล้วสังคมนักโทษจะกลับตัวได้ต่อเมื่อคนในสังคมภายนอกเนี่ยให้โอกาสแต่เราต้องพิสูจน์ตัวเองเราต้องมีบทพิสูจน์ตัวเองว่าเรากลับตัวแล้วผมพิสูจน์ตัวเองเป็นเวลา4 ปีจนคนยอมรับอันนี้น่าจะเป็นเรื่องที่ยากที่สุดนะแต่เราต้องในการที่จะให้อภัยหรือว่าให้โอกาสนี่เรื่องยากสุดนะคือใน4 ปีเนี่ยโดนดูถูกโดนเหยียดหยามโดนคนไม่ให้โอกาสสารพัดแต่เรายังสู้ทนมันไงเพราะเราอยากจะเป็นคนใหม่เราไม่อยากกลับเข้าไปแล้วเพราะป๋องกับผมเนี่ยอายุเท่ากัน43ติดคุกมายุคไม่ต่างกันเขาอาจจะพบความเลวร้ายในคุกเขาจะถูกกระทำในคุกและเป็นลากข่มขืนได้มีหลายคนนะครับเป็นคนข้างนอกไม่ได้เกเรเท่าไหร่หรอกพอเข้าไปในคุกไปถูกทำร้ายทารุณกรรมปุ๊บมันเกิดพฤติกรรมเรียนแบบติดนิสัยเป็นลากข่มขืนเหมือนจิตเปลี่ยนแล้วอะพอพ้นโทษออกมาปุ๊บเนี่ยก็อยากจะแสดงอำนาจเหมือนกับเก็บกดข่มขืนมีเยอะฮะโอกาสจากสังคมนะอาจารย์ครับอาจารย์ช้างคืออย่างนี้ครับคุณผู้ชมในรายการโหนกระแสนะครับมีหญิงสาวรายหนึ่งที่เป็นเหยื่อที่ถูกนายป๋องกักขังหน่วงเหนี่ยวได้เล่าในรายการนะครับของคุณหนุ่มกรรชัยนะครับบอกว่าเธอเคยพูดคุยกับตำรวจที่เป็นลูกพี่ของนายป๋องเธอเคยถูกพาไปพบและพูดคุยกับตำรวจนายดังกล่าวโดยมีครั้งหนึ่งที่นายป๋องให้เธอไปที่สถานีตำรวจเพราะตอนนั้นมีคดีการทะเลาะวิวาทและมีคนกล่าวถึงชื่อนายป๋องในคดีนี้หลังจากที่เธอไปพบกับลูกพี่ของนายป๋องที่สถานีตำรวจลูกพี่คนที่เป็นตำรวจได้โทรศัพท์หานายป๋องแล้วพูดในทำนองว่าลบเรื่องออกให้แล้วนะแล้วกำชับเด็กมึงด้วยว่าอย่าสร้างเรื่องอีกเพราะทางโรงพักเขากำลังเพ่งเล็งกูอยู่อาจารย์ช้างมันช่วยกันอย่างนี้ได้เหรอเอาแบบตรงไปตรงมาอาจารย์ช้างอาจจะแบบทัวร์ลงนิดนึงว่าเป็นตำรวจคนเดียวที่อยู่ในรายการคือมันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องก็บอกแบบนี้นะครับว่าไม่สมควรกระทำแต่ถ้าเกิดว่าเขาทำลงไปเนี่ยลูกพี่อะไรของเขาถ้ามีตัวตนจริงๆนะก็ถือว่าเป็นพฤติกรรมที่ใช้ไม่ได้นึกออกไหมครับแล้วถามว่าการเข้าสู่ระบบอะไรต่างๆเนี่ยจริงๆมันจะต้องมีการล็อกอินซึ่งจะต้องมี ID ของแต่ละคนเพราะฉะนั้นผู้ที่เข้าไปกระทำสิ่งอย่างที่ว่าคือไม่ต้องทำอะไรมากมายครับทุกวันนี้เนี่ยสมมุติว่าตำรวจเนี่ยสามารถเข้าถึงข้อมูลทะเบียนราษฎร์ได้นะครับสมัยก่อนเนี่ยอาจจะเป็นการเช็คอะไรต่างๆที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องธุระส่วนตัวนะครับก็สามารถทำได้แต่ปัจจุบันทำไม่ได้เพราะตามข้อมูล PDPA อะไรต่างๆพวกนี้เนี่ยมันทำให้เกิดมาตรการในการที่จะป้องกันไม่ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยใช้อำนาจในทางที่ผิดหมายความว่าถ้าสมมุติเกิดอยู่ดีๆมีคนบอกเฮ้ยไปเช็คเพื่อนเป็นตำรวจมีลูกพี่เป็นตำรวจแล้วขอบัตรประชาชนเลขบัตรประชาชนสมมติของคุณหลังเนี่ยเฮ้ยลูกพี่เช็คหน่อยไม่ได้หรอไม่ได้ปัจจุบันทำไม่ได้เพราะเวลาจะเช็คในระบบคอมพิวเตอร์ปุ๊บมันจะต้องล็อกอินนะครับตัวตนของผู้ที่กระทำแล้วก็ไม่มีใครที่จะยอมที่จะให้ ID ตัวนี้กับใครแน่นอนเพราะมันจะเป็นปัญหาเพราะมันผิดกฎหมายนะปัจจุบันแสดงว่ามันจะเห็นทันทีเลยสมมติเป็นคนตำรวจคนนี้เขาล็อกอินเพื่อที่จะเช็คเลขบัตรประชาชนของไอ้เจ้าหลังไว้ตึกใช่ มันจะมีดิจิทัลฟุตพริ้นท์เลยว่า ถูกต้องตำรวจนายนี้เป็นคนเช็คแต่ก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมีช่องว่างผมก็ไม่ใช่ตำรวจโลกสวยนะ แต่ผมเนี่ยอยากให้ประชาชนเนี่ยได้เข้าใจแล้วก็อยากให้รู้ว่า
ปัจจุบันเนี่ยไอสิ่งที่คิดว่ามันทำได้ในสมัยก่อน ปัจจุบันน่ะมันทำได้ยาก แต่ไม่ได้หมายความว่าจะไม่เหลือช่องว่างให้คนที่คิดจะกระทำในสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยนะครับมีช่องว่างมีโอกาสที่จะทำ แต่หนึ่งในประเด็นแน่นอนแหละมันดูทั้งระบบนะฮะคุณผู้ชมครับต้องดูทั้งระบบนะฮะแต่หนึ่งในสมการของระบบนี้คือตำรวจส่วนหนึ่งก็อาจารย์ช้างผมไม่ได้อยากจะมาลากอาจารย์ช้างมาเขาเรียกว่าอะไรนะตบกลางสี่แยกไม่ใช่อย่างนั้นนะอาจารย์ช้างด้วยความเคารพนะครับแต่ถ้าเราจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในสังคมจริงๆเราต้องยอมรับความเป็นจริงและจะต้องชี้ให้เห็นว่าปัญหาเป็นอย่างนี้จริงๆแล้วเราต้องไปแก้ปัญหาที่ต้นตอซึ่งหนึ่งในนั้นที่เขากล่าวหาก็คือตำรวจที่เป็นเจ้านายของไอ้ป๋องคนนี้ไงถูกครับนี่คือหนึ่งในประเด็นที่อาจจะทำให้เขากลางได้ใช่ไหมพี่หลังเอาตรงๆทำให้คนกลางได้ไหมมีลูกพี่เป็นตำรวจไม่กลัวถูกไหมเพราะแน่นอนเพราะว่าถ้าถึงขั้นพี่หนุ่มโหนกระแสเนี่ยเอาไปออกรายการแล้วกล้าพูดในรายการเนี่ยมันก็ต้องเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงมีอยู่จริงเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะต้องทำต่อไปเนี่ยคือต้องตรวจสอบให้ได้ว่าตำรวจคนนี้เนี่ยที่ถูกกล่าวอ้างถึงเนี่ยคือใครเพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยไอสิ่งที่เกิดขึ้นเนี้ยมันก็จะเป็นเนื้อร้ายที่กัดกินองค์กรตำรวจถ้าเราปล่อยปละละเลยหรือไม่ไปตรวจสอบเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยต้องตอบคำถามสังคมให้ได้ว่ามันมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นจริงหรือเปล่าแล้วเขาคนนั้นคือใครและเราจะมีบทลงโทษอย่างไรนึกออกไหมครับเราจะต้องไม่ปกป้องก็อีกประมาณเดือน2 เดือนป่ะฮะ2 เดือนฮะท่านผบ.ตร.ท่านใหม่ครับที่จะขึ้นมารับตำแหน่งผบ.ตร.ก็คือท่านพลตำรวจเอกสำราญนวลมาท่านจะขึ้นมาท่านเป็นว่าที่ผบ.ตร.คนที่16ของประเทศไทยเพราะฉะนั้นท่านขึ้นมาแล้วท่านมีเวลา7 ปีในการที่จะปฏิรูปตำรวจนี่คือหนึ่งในประเด็นที่ผมเชื่อว่าสังคมไทยก็คาดหวังว่าจะมีการปรับผมไม่ได้บอกตำรวจทุกคนเป็นอย่างที่เรากำลังตั้งข้อสงสัยอยู่นะเพราะตำรวจดีๆก็มีเยอะพ่อแม่พี่น้องชาวตำรวจเดี๋ยวจะหาว่า200,000 กว่าคนเฮ้ยเป็นเหมารวมมันไม่ใช่เพียงแต่มันจะมีบางจุดบางอย่างที่อาจจะต้องไปแก้ไขและมีรายงานจากผู้สื่อข่าวคุณผู้ชมครับในช่วงที่ตำรวจควบคุมตัวนายป๋องไปชี้จุดเกิดเหตุทำแผนประทุษกรรมรวมถึงตอนนำตัวไปฝากขังที่ศาลสื่อมวลชนและเจ้าหน้าที่สังเกตเห็นตรงกันว่านายป๋องมีสีหน้าเรียบเฉยไม่แสดงอาการเครียดอย่างเห็นได้ชัดเหมือนผู้ต้องหารายอื่นๆในขณะที่นายธงและนายบอลมีอาการเครียดหนักและร้องไห้ด้วยนะครับแต่นายป๋องนิ่งมากและในจังหวะที่ถูกควบคุมตัวขึ้นรถฝากขังบรรดาญาติของครอบครัว3 พ่อแม่ลูกก็ได้รวมตัวกันตะโกนสาปแช่งและก่นด่าด้วยความโกรธแค้นแต่นายป๋องกลับหันมามองตาขวางใส่ญาติผู้เสียหายอย่างไม่เกรงกลัวอันนี้คือผู้สื่อข่าวเขารายงานกันเข้ามาตรงกันแบบนี้นะครับขณะที่ข้อมูลจากเจ้าหน้าที่เรือนจำพิเศษพัทยาที่รับตัวเข้าแดนแรกระบุว่าในขณะที่นายธงและนายบอลมีอาการจิตตกเครียดหนักละเมอและนอนไม่หลับแต่นายป๋องกลับยังมีท่าทีเรียบเฉยนิ่งสงบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นพี่หลังเอาตรงๆคิดว่าไอ้ป๋องเนี่ยมันรู้สึกผิดไหมคือถ้าคนลักษณะแบบนี้ตามข่าวแบบนี้นะผมว่าต้องอยู่ในเรือนจำแบบเข้มข้นยาวๆเลยไหมคือมันไม่ใช่แค่อยู่ยาวอะระบบในเรือนจำเนี่ยคือเขาที่ผมบอกอะเขาต้องอยู่ทุกทรมานกว่านักโทษทั่วไปอะให้เขาได้รับบทเรียนในสิ่งที่เขาทำเนี่ยนึกภาพบอกใช่ไหมฮะเพราะบางทีการเข้าไปอยู่เรือนจำเขาอาจจะคิดภาพเดิมว่าคงจะเป็นเหมือนเดิมอะไรแบบนี้ฮะเพราะลักษณะแบบนี้มันดูแล้วจิตใจมันตายด้านไปแล้วโดยธรรมชาติคนเราทำผิดมันต้องรู้สึกผิดต้องเครียดต้องมีออกสีหน้าบ้างอย่างผมกี่รอบก็ต้องเครียดโหรอบนี้8-9 ปีมีฮะคุณก็เครียดมันก็เครียดมันต้องมีเครียดบ้างแต่ถ้าอย่างเงี้ยมันรู้สึกตามข่าวนะตามแบบนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าจิตใจเขาด้านชาแล้วเราจะเป็นจะต้องปกครองเขาให้มันเข้มข้นมากกว่านี้ถ้าตอนนี้เป็นหน้าที่ใครก็ต้องเป็นหน้าที่ของเรือนจำพิเศษพัทยาถูกไหมฮะตอนนี้อยู่พัทยาใช่ไหมฮะแต่จริงๆพัทยานี่เป็นเรือนจำเล็กใช่ไหมเรือนจำเล็กครับเรือนจำเล็กครับคนจะต้องมาอยู่ที่เขาต้องย้ายไปอยู่เรือนจำใหญ่เรือนจำกลางแบบนี้มันเป็นไปได้ไหมอาจารย์ช้างผมว่าเป็นไปได้นะมันทำได้ฮะผมว่ามันทำได้เพราะมันโหคดีแบบนี้มันคดีสะเทือนขวัญคดีระดับประเทศกรณีพิเศษนะทำได้ผมว่าทำได้คือถ้าเปรียบเทียบความรู้สึกนะเมื่อเรามองจากภาพข่าวนะครับที่เห็นเนี่ยตอนชั้นจับกลุ่มเรารู้สึกว่าในป๋องเนี่ยเขาไม่ได้รู้สึกว่าเขาถูกจับข้อหาฆาตกรรมผู้อื่นนะเขามีความรู้สึกอย่างเขาเกมเพราะว่าโดนจับการพนันเนี่ยนึกออกไหมฮะคือหน้าตาท่าทางการแสดงออกทางอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่ได้รู้สึกว่าสะทกสะท้านอะไรแต่ในขณะที่ในธงเนี่ยร้องห่มร้องไห้แสดงความเสียอกเสียใจแล้วก็บอกว่าเนี่ยเขาถูกบังคับอะไรทำนองนี้แต่ในทางกลับกันลูกพี่นี่หน้าตาเรียบเฉยนะฮะเหมือนกับเกมก็แค่นั้นเองกลับไปอยู่บ้านเดิม
และเผลอๆเนี่ยบางทีด้วยความที่เขาอยู่มานานเขาอาจจะรู้สึกว่าโลกภายนอกเนี่ยไม่ใช่สถานที่ที่เขาคุ้นเคย โอ้มันจะมีคนประเภทนั้นใช่ไหมพี่หลัง มีครับ ที่แบบว่าอยู่ข้างในจนชินนะออกมาแล้วเฮ้ยไม่ชินอ่ะขอกลับไปอยู่ข้างใน ครับ ก็ต้องลุยกันต่อครับคุณผู้ชม อย่างน้อยวันนี้ก็ได้สะท้อนนะจาก3ท่านแขกรับเชิญของเรานะครับอาจารย์ช้างคุณหลังแล้วก็อาจารย์เบียร์ก่อนหน้านี้นะฮะก็ทำให้เราได้เห็นอะไรเข้าใจอะไรมากยิ่งขึ้นกับคดีนี้คุณผู้ชมครับสิ่งที่เราไม่อยากเห็นก็คือว่าไม่อยากเห็นเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าในอนาคตก็ต้องมาแก้ที่ต้นตอของปัญหา แก้ที่ต้นตอของสิ่งที่มันเกิดขึ้น แต่ก่อนที่จะแก้ได้ก็ต้องชี้ให้ชัดก่อนว่าปัญหามันคืออะไรนั่นคือสิ่งที่เราพยายามที่จะชวนคุณผู้ชมถกกันนะครับคุณผู้ชมที่คอมเมนต์เข้ามาหน้าจอตรงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ช้างนะฮะคุณหลังเนี่ยเห็นหมดเพราะว่านี่คือนวัตกรรมใหม่ของเราครับ Brain Tech Tri Screen เป็นจอเสริมสุดล้ำที่สามารถทำงานพร้อมกันถึง4หน้าจอในเวลาเดียวกันครับด้วยความคมชัดระดับ Full HD และการเชื่อมต่อที่ง่ายๆเลยนะครับก็คือเสียบสาย USB Type C ก็พร้อมใช้งานได้ทันทีน้ำหนักเบาด้วยนะครับพกพาสะดวกครับถ้าท่านสนใจสามารถกดเข้าไปที่หน้า Facebook Tero Digital ใน Facebook นะฮะอย่าพลาดครับตอนสั่งซื้อใส่โค้ด Let's Play AI Let's Play AI นะครับรับส่วนลดทันที 2,000 บาทนะครับขอบคุณมากๆครับ Brain Tech Tri Screen นะครับมันคงเป็นอีกหนึ่งข่าวที่ผมพูดเสมอเนาะว่าเอายกตัวอย่างแล้วกันพวกคอร์รัปชันเราแค่เปลี่ยนตัวละครเปลี่ยนชื่อตัวละครแต่พล็อตวิธีการเหมือนกันหมดอุบัติเหตุใช่ไหมฮะรถไฟชนรถเมล์คดีฆาตกรรมต่างๆมันแค่เปลี่ยนพล็อตเปลี่ยนชื่อพล็อตเหมือนเดิมเพราะเราไม่ได้แก้ปัญหาที่ต้นต่อจริงๆหวังว่าเราคงจะไม่ต้องมานั่งเรียนเชิญอาจารย์ช้างพี่หลังมาพูดคุยเคสในอนาคต ที่มันคล้ายๆแบบนี้อีกนะครับก็ขอให้จริงจังในการแก้ไขปัญหานะครับวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านมากครับอาจารย์ช้างครับพี่หลังครับขอบคุณมากครับขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามนะครับทั้งหมดนี้คือถกไม่เถียงลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ